pâte sucrée, sweet pastry. Most of the time, even the chefs, we are confused and we prefer to use the French word. สำหรับเบอร์ 5 กับเบอร์ 6 นะคะมันจะสับสนง่ายมากคือปาสเวเซ่เนี่ยคือเขาเรียกช็อตเพสทรีแป้งพายด้วนนะคะแต่ถ้าบอกเบอร์ 6 เนี่ยปาซูเฟ่ภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า sweet pastry ซึ่งส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้ภาษาอังกฤษกันก็จะใช้ทับศัพท์ภาษาฝรั่งเศสไปเลยว่าแป้งพายหวานเนี่ยถ้าเป็นแบบหวานสำหรับทำทาร์ตจะเรียกปาซูเฟ่เลย The pâte brisée is the one that you will do for your technical part of your final exam. สำหรับปาสเวเซ่นะคะเบอร์ 5 นะคะเทคนิคอลพาร์ทของตอนสอบไฟนอลค่ะจะให้ครูอันนี้ละค่ะ And we will do it several times, normally about 5 times during the term to be ready the D-Day. ซึ่งเดี๋ยวระหว่างเทอมนี้ค่ะจากนี้เป็นต้นไปช่วงไหนที่มีpractical เราว่างหน่อยเลยค่ะจะให้ฝึกอยู่ประมาณ5 ครั้ง5 บทเรียน It's pâte sucrée, then we say pâte brisée. We don't say pâte brisée sucrée like we have on the board. We call it pâte brisée sucrée just to talk about the pâte brisée salée, salted, that they do in cuisine because sometimes we have some cuisiniers, especially in weekdays. ซึ่งเราจะเรียกสั้นๆว่าปัดบริเซ่นะคะแต่จริงๆมันก็คือตัวปัดบริเซ่ซูเครนะคะซึ่งฝั่งยูซีเนี่ยเขาจะเรียกว่าปัดบริเซ่ซาเล่คือการเติมเกลือคือของขาวนะคะ Then the pâte sucrée, we will do different types. Soup, there is soup. แล้วก็สำหรับปัดซูเครนะคะเบอร์ 6เร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะได้เข้าถึงบทเรียนที่เกี่ยวกับทานทั้งหลายนะคะ And I will start with the crème brûlée mise en place for the tonight demo. เดี๋ยวฉันจะเริ่มจากตัวที่เป็นคาบูเลนะคะเป็นมิสคลาสของเดโมคืนนี้ค่ะ Crème brûlée, there is different techniques. Here I will show you the crème anglaise number 12. สำหรับเทคนิคนะคะของการทำคาบูเลมีหลายเทคนิคแต่วันนี้เทคนิคที่ฉันจะโชว์ให้ดูนะคะคือเทคนิคจากการทำวิธีแครมองเกสเบอร์ 12 นะคะในโมแพท In the saucepan, I have the liquid. This one is the vanilla crème brûlée. Then here is only cream. Sometimes there is milk, not in this one. Cream and vanilla. สำหรับสิ่งที่ฉันกำลังจะเริ่มนะคะเริ่มจากวานิลาคาบูเลนะคะ560นะคะกล่องด้านล่างนะคะส่วนที่อยู่ในหม้อก็คือของเหลวค่ะปกตินะบางครั้งบางสูตรจะมีครีมกับนมซึ่งสูตรนี้จะเข้มข้นนะคะจะมีแต่ครีมซึ่งอยู่ในหม้อคือครีมกับวานิลานะคะ In the bowl, I have the yolks. The yolks is the thickening agent. You have different thickening agents on the bowl. Number 8. Thickening agent means to make the anglaise thicker. ส่วนที่อยู่ในชามนะคะไข่แดงค่ะไข่แดงเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราเรียกว่า thickening agent คือของที่ส่วนผสมที่ทำให้ของเราข้นขึ้นนะคะ And yolk and half of the sugar. This other half of the sugar is in the saucepan. น้ำตาลนะคะใส่ลงในชามที่มีไข่แดงครึ่งหนึ่งใส่ลงในหม้อที่มีของเหลวอีกครึ่งหนึ่งค่ะ We have to pasteurize the cream ซึ่ง or to cook, but pasteurize for the conservation. Sometimes we keep it several days. ซึ่งวิธีการทำให้สุกของเราค่ะของเรซิปีนี้สูตรนี้นะคะเราเรียกการทำการ pasteurize นะคะ The anglaise, you will see during the term, we do many different things with the anglaise. Here, it's for crème brûlée. สำหรับทางของแบรนด์ค่ะแต่เบสหลายๆอย่างที่เราจะได้เรียนในตอนต่อไปนะคะซึ่งวันนี้เราเอาแครมแบรนด์เนี่ยถูกนำมาทำเป็นคาบูเล่นะคะ When the pasteurization process, depending the product, there is different temperature. Here, we will cook ananas, we said, number 12, is to see the thickness of the cream. ซึ่ง
อุณหภูมิในการทำให้ของเราสูงนะคะของเกรสสูงมันมีหลากหลายนะคะขึ้นอยู่กับส่วนประกอบของสูตรของเกรสนั้นๆซึ่งรอบนี้ค่ะวิธีการเช็คเราจะใช้คำว่าคุกคารานัทนะคะเบอร์ 12 ด้านหลังนะคะ and it's around 80 degrees for this recipe. ซึ่งอุณหภูมิคร่าวๆนะจะประมาณ 80 องศาค่ะ When it's boiling, we pour very gently on the yolks, otherwise the yolks they will burn. Very slowly at the beginning. When the yolks are warmer, then we can go faster. ครีมเดือดจัดนะคะค่อยๆเททีละนิดเพื่อปรับอุณหภูมิกับไข่แดงนะคะเพราะว่าถ้าเทรวดเดียวไข่แดงอาจจะสุกทั้งหมดแล้วก็จับตัวเป็นก้อนและเป็นเล็กๆนะคะ And then after, back in the saucepan for cooking, for pasteurization. คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะกับของเหลวกับไข่แดงเทกลับลงหม้อนะคะเพื่อที่จะนำไปพาสเจอไรซ์ Then, when we are not used and when you will do, we will do that on bain-marie, the professional, they do like this directly on the stove. ถ้าเราเริ่มทำค่ะไม่เชี่ยวชาญอย่างเบลีก็ใส่ในแบนเบอรี่คือชามวางบนหม้อที่มีน้ำร้อนแต่ถ้าพวกโปรแล้วนะคะวางบนโดยตรงกับไฟค่ะ Of course, there is yolk inside. It might overcook quickly, especially here I have a small amount. Then now the saucepan is hot as well. Then I go outside the stove. I whisk a little bit to smooth it, and I will check if it's hot enough. I want to check the texture. ซึ่งแน่นอนค่ะจำนวนน้อยต้องระวังมากนะคะแล้วก็ส่วนผสมไข่แดงค่อนข้างเยอะค่ะยกออกมาคนก่อนแล้วค่อยเช็คดูค่ะ When we do a line like this, we put the spatula in it, we wait a few seconds, and we do a line. If it's running, look at me. If it's running, this means it's not sticky enough. If the line stays straight like that, it's sticky enough. ให้ดูส่วนผสมที่ติดอยู่บนไม้พายนะคะคือตักขึ้นมาตั้งขึ้นแป๊บนึงค่ะรอให้ส่วนผสมมันอยู่ตัวหน่อยแล้วค่อยเอานิ้วปาดถ้ารอยนิ้วปาดเรามันอยู่ตรงเป็นสายเป็นเส้นของด้านบนนะคะเราใช้ได้เนี่ยค่ะคืออันนั้น And in this recipe, we have some gelatin. We combine the gelatin, it will melt because the omelette is hot, and we see. สูตรนี้นะคะมีเจลาตินด้วยใส่เจลาตินตอนที่ออกเกรสได้ที่แล้วนะคะใส่ตอนที่ยังร้อนอยู่มันจะละลายทันทีค่ะใส่เสร็จคนเสร็จกรอง1 รอบค่ะ And after cooling process, I hope that you read your document. ตอนที่ทำให้อุณหภูมิดรอปลงนะคะฉันบอกว่าทุกคนอ่านหรือว่าลงหน้า Yes. ใช่ไหมคะอย่าลงตา Cooling process is very important. Here we have protein. You have heard about that when we talk about the hygiene. You have protein from the cream, from the yolks. Then we really have to cool down fastly. I already explained that a little bit last time in the hygiene demo. Then there is different methods to cool down. As fast because here it's liquid. Or later I will show you another method. มีส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมโปรตีนนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่หรือครีมเพราะฉะนั้นการไปผ่านความร้อนมาก็ควรที่จะหยุดความร้อนและก็ลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วด้วยhygiene aspect ใช่ไหมคะเรื่องของการติดเชื้อ If you leave it like this room temperature, that's not good. If you have some bacteria, they will develop very quickly. ควรที่จะอันนี้ในความที่เป็นของเหลวนะคะเอาวางบนชามรองน้ำแข็งเลยทันทีนะคะเพราะถ้าเราวางไว้อยู่บนโต๊ะเนี่ยสักพักเรื่องแบคทีเรียที่อยู่รอบๆหรืออยู่ในอากาศจะลงไปอยู่ในของเราค่ะ Question? มีคำถามไหมคะ The second crème brûlée.
is the mango passion creme brulee. เรามาดูอันที่สองค่ะอีกอันหนึงเป็นคาบูเล่รสสับปะรดและมะม่วงนะคะ In this saucepan, we have the mango and the passion fruit puree that we boil. หม้อด้านหน้านะคะจะมีพิวเรของมะม่วงและสับปะรดรวมกันอยู่ในต้มค่ะ In this one, we have the milk, the cream, and half of the sugar that we boil also separately. อีกหม้อหนึงนะคะเป็นนมครีมและน้ำตาลค่ะต้มแยกกันก่อนนะคะ This puree, we buy it from a supplier, entier. But you can make it yourself. If you make it yourself, it's very important to boil it to destroy some enzyme that we have in the fruit. This enzyme will affect your anglaise and will split the cream. Well, if you put directly the puree in the cream, it will split. But if you boil like that before, it should not split. สำหรับพิวเรที่เราใช้นะคะจะเป็นพิวเรที่ซื้อจากซัพพลายเออร์ยี่ห้อแกชีพวกนี้เนี่ยมันจะถูกผ่านความร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้มให้มีอุณหภูมิต้มให้เดือดก็ได้หรือถ้าเราทำเองนะคะสำคัญมากๆจะต้องต้มให้เดือดนะคะฆ่าเอนไซม์ที่มีความเป็นกรดในน้ำผลไม้ก่อนนะคะไม่งั้นถ้าเราเทน้ำผลไม้เนี่ยลงไปในครีมทันทีโปรตีนกับไขมันจะแยกชั้นกันที่เชฟเขียนให้เป็นชื่อยี่ห้อ Here I was not obliged to do it. I repeat, here it's already pasteurized. The puree that we buy from Entier or another company, they are frozen. Sometimes they are sterilized, not frozen. We keep it storage. At Cordon Bleu, we work with frozen puree. We don't have to do that. But if you do this with the fruit that you buy on the market, you make your puree yourself, you have to boil. Otherwise, the cream will split. อย่างที่แจ้งไปนะคะอย่างของเชฟไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาต้มให้เดือดนะคะเพราะว่ามันเป็นพิวเรที่ถูกพาสเจอไรซ์มาแล้วก็มาอยู่ในรูปของแช่แข็งแต่ถ้าเราคุณทำพิวเรจากผลไม้สดจำเป็นนะคะไม่งั้นเอนไซม์ถ้าต้มไม่เดือดเนี่ยจะทำให้ส่วนผสมของเหลวอย่างอื่นเราแยกชั้นกันนะคะ And then, when both are boiling, we combine together. เมื่อสองอย่างเดือดแล้วนะคะมีอุณหภูมิแล้วผสมเข้าด้วยกันค่ะ And we do the same system that I did for the vanilla anglaise. Here you have the yolk with the leftover of sugar, about half. We pour gently at the beginning. วิธีเดียวกันค่ะไข่แดงคนกับน้ำตาลครึ่งนึงที่เหลือนะคะแล้วก็ค่อยๆเทของเหลวลงไปค่ะของเหลวร้อน And after I put like everything in the saucepan, and I will cook ananas. You remember we have seen à la goutte. Here we call ananas. พอคนส่วนผสมในชามเข้ากันดีเทกลับลงหม้อนะคะแล้วนำไปทำให้สุกจนกระทั่งอารานามาเราเรียนอารากูชไปแล้วเนาะวันนี้คนละคำนะคะอารานา What means à la goutte? อารากูชแปลว่าอะไรคะ For what? We do à la goutte. สำหรับอะไรเอ่ยเรียนไปแล้วอะค่ะ For the jam. When we cook the jam, strawberry, raspberry jam for the petit pourboire. À la goutte is for the jam. Ananas is for the anglaise. สำหรับอารากูชนะคะตอนที่เทสเนื้อของแยมสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะที่ฟูหมดเลยตอนนี้เราทำแครมเบอร์เกรสวิธีเช็คนะคะอารานาใช่ In this one, there is no gelatin. You will see why tonight. เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ใส่เจลาตินนะคะเมื่อสักครู่มีเจลาตินแล้วเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูความต่างกันนะคะตอนเย็น With the anglaise, we will talk again and again. We can make some mousse. We can make
some buttercream, we can make some sauce, we can make some ice cream. Okay. A lot of things to do with Anglais. จำให้แม่นๆเลยนะคะแครมเบสเนี่ยจะเป็นเบสของหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นซอสหรือเป็นขนมบรูเล่หรือเป็นเบสของไอศครีมหรือเป็นเบสของบูสหรือบัตเตอร์ครีมพวกนี้ก็ใช้อังกฤษกันเยอะนะ Anglais means English or English quick. คำว่าอังกฤษค่ะอังกฤษเนี่ยแปลว่าอังกฤษเพราะฉะนั้นถ้าแปลตรงตัวภาษาอังกฤษเลยจริงๆก็แปลว่า English quick นะคะ Nap, à la nappe, nap or napper means to coat or to glaze. It also means the tablecloth. It's something to cover, and it has to cover the spatula correctly. If it's too liquid, it's not cover the spatula correctly, and it means it's not thick enough, and we have to cook a little bit more. คำศัพท์เทคนิคค่ะที่บอกว่าคุกอารานับที่บอกว่าให้สุกแบบอารานับนับเต้ค่ะเป็นเวิร์บแปลว่าเคลือบนะคะหรือคำว่าลานับแปลว่าภาพรวมโต๊ะค่ะแปลว่ามันครีมมันควรที่จะมีความข้นแบบสามารถคลุมภาชนะได้หมายถึงว่าคลุมสปาตูล่านะคะมันสามารถปาดได้เป็นเส้น To cook a la nappe is the best way to know if it's thick enough. We can use the temperature. We will learn about that later. But sometimes if the thermometer doesn't work well, or if you touch your thermometer, you touch the top spot with the thermometer, something wrong. But a la nappe, better. วิธีการทำให้สุกนะคะอารานับเนี่ยถ้ามีความเชี่ยวชาญมาตรฐานสุดนะคะเพราะบางทีเทอร์โมมิเตอร์มันก็หลอกเราค่ะหรือบางทีถ้าเราจิ้มเข็มเทอร์โมมิเตอร์ไปโดนขอบหม้อด้านล่างอุณหภูมิมันก็เปลี่ยนต่อ Then I put the spatula, wait a little bit, make the line. The line stay like this. It's okay. Then we see. ตอนที่ตักส่วนผสมขึ้นมาลองสักพักหนึ่งนะคะให้มันเคลือบวัสดุแล้วก็เคลือบสปาตูล่าแป๊บนึงแล้วค่อยเอานิ้วปาดถ้ามันเส้นที่เราปาดเนี่ยอยู่เป็นสายตรงๆไม่ไหลลงมาหรือเองแปลว่าใช้ได้เลยค่ะกรอบได้เลย Cooling process again. และแน่นอนนะคะหลังจากนี้จะต้องนำไปเอาอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วนะคะ You can find what's the page of the cooling process. เกี่ยวกับการทำส่วนผสมให้เย็นตัวลงค่ะอยู่หน้าไหนคะ Find this document at the end of your file and read it if you have a minute. หาว่ามันอยู่หน้าไหนแล้วลองอ่านดูแป๊บนึงค่ะ Question? คำถามของส่วนนี้มีไหมคะ Tonight, with the vanilla, it will be in a tartelette, and the mango passion we will put in ceramic, baked in the oven. สำหรับรสวานิลานะคะจะเป็นไส้ของทานสำหรับรสแมงโก้แพชชั่นนะคะเดี๋ยวจะเทลงในภาชนะที่เป็นเซรามิกแล้วก็เอาไปอบในเตาอบ If we bake in the oven, we can make the anglaise put directly in the ceramic and bake. But because I do it in this en place, I have to cool it down, cooling process correctly. When it's under 20 degrees, you remember the danger zone, 60, 65, above it's okay. Cool down to 20 degrees quickly as possible, or cool down to 105 degrees quickly also as possible if you don't use. Sometimes we use
we cool down only 20 degrees or sometimes 30. This one we will learn later. But cooling process, very important. ถ้าจะอบเลยทันทีนะคะสำหรับตัวแคมบูเลนบนเตาเสร็จกรอกเสร็จแล้วกรอกลงในภาชนะเราไปอบได้เลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปพักให้เย็นตัวลงนะคะซึ่งการที่เชฟจะต้องใช้กลิ่นนี้ตอนนี้เพื่อที่จะเก็บก็เลยต้องนำไปพักให้เย็นตัวลงอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้ติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งอย่างที่น่าจะทราบการเห็นในด็อกิวเมนต์มันในเอกสารนะคะDanger Zone ก็คือโซนอันตรายที่สุดคนที่มันจะอยู่อุณหภูมิประมาณ 20-65 ช่วงนี้คือแกปที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ Number 3 of your workflow, you have to scale the hot basic. ตอนนี้เปลี่ยนเรื่องแล้วนะมาเรื่องเบอร์ 3 ของ workflow เราวันนี้เดี๋ยวต้องมีทำฟัดเบรเซ่ด้วยนะคะซึ่งนั่นแปลว่าคุณจะต้องชั่งส่วนผสมเนาะSablage method. You remember? Diamant? ทำวิธี Sablage method. สับลาชนะคะจำได้เนาะครั้งแรกเลยทำเดียวมองค่ะแบบนี้ค่ะ Then you scale your butter. You sip the icing sugar. You don't have to sip the flour. When we make this kind of dough, sometimes we use a lot of flour. The flour after cordon bleu, if we use correctly, don't need to sip. Sometimes we sip for the sugar free later, but for this, don't need. ช่างเลยเปลี่ยนใส่ในชามนะคะร่อนน้ำตาลในซิ่งใส่ลงไปแป้งไม่จำเป็นต้องร่อนนะคะสำหรับการทำโดประเภทนี้แต่ถ้าทำชูเพสทรีนะคะต้องร่อนแน่นอนนะคะแป้งที่เดิมค่ะนั่นน่าทำดีแป้ง Then number 1, butter, cold butter, the flour, the icing sugar, salt, and salt. For ingredients. Eggs and water, you can scale together separately, and you put everything in your fridge for later. When it will be cold later, we will do the sablage, it will be easier. First you scale, later we do the sablage. การชั่งนะคะตอนที่ชั่งเนี่ยของที่อยู่ในชามรวมกันได้เลยคือแป้งน้ำตาลไอซิ่งหรือเมื่อกี้ฉันบอกว่าน้ำตาลไอซิ่งแค่ร่อนนะคะแป้งไม่ต้องร่อนนะคะไข่กับน้ำชั่งใส่ในภาชนะเดียวกันแล้วก็เข้าตู้เย็นเป็น2ภาชนะก่อนได้เพื่อมันเย็นแล้วค่อยเอาขึ้นมาทำซาลาชนะคะ Then the sablage is done, you remember, like the diamant, very small piece of butter. Then put correctly the water and eggs. Sometimes you leave 5-10% in your bowl. You have to put correctly, otherwise your dough will be too dry and you will have problem to make what we have to do. ก่อนที่สับลาชได้ที่นะคะใส่ส่วนผสมของเหลวลงไปซึ่งตอนที่ใส่ค่ะปาดภาชนะเอาไม่หมดนะคะเพราะบางทีแค่เทลงไปส่วนผสมมันเหลือมันขาดไปประมาณ5 กรัมหรือ10 กรัมเพราะมันติดของภาชนะเนี่ยเดี๋ยวโดนจะแห้งไป First, I mix a little bit with the scraper, and after I will knead by hand. ใช้ตัวสเปรเปอร์นะคะที่ปาดพลาสติกค่อยๆตลอดส่วนผสมให้พอจะเข้ากันแบบเข้าท่าก่อนอย่างแล้วเดี๋ยวค่อยนวดด้วยมือนะคะ You remember this dough that you have done in cuisine? What did you do in cuisine? The quiche Lorraine with cheese and bacon? Don't remember. ชีสที่ทำจากเบคอน There is different salted tart that they do in cuisine. Can be with onion. Then another one is with cheese and bacon. And in Demo they do even more. But here it's quick. อันนั้น
ก็จะมี It's the same recipe but with sugar. ใส่หัวหอมใส่มีชีสมีเบคอนเล็กเนาะค่ะซึ่งอันนี้จะเป็นที่เวอร์ชันที่เราทำจะเป็นเวอร์ชันใส่น้ำตาลนะคะก็จะเป็นแบบหวาน And here you see I have the dough, but it's not smooth. Huh? The dough is not smooth. Then you can smooth it by mixing a little bit more like this. Or you remember we have done that. Phrase slowly. Don't do it too much. You will damage the dough if you do too much. Very gently. ค่อยๆนะคะฟราเซ่ซึ่งพอโดนรวบเป็นก้อนอยู่ในชามยกออกมาแล้วฟราเซ่นิดหน่อยค่ะ One time, sometimes it's enough. You look, if it's smooth, it's okay. If not, one more time. อันนี้จัดการเบาลงนิดนึงค่ะเราเช็คดูก่อนว่าหนึ่งรอบพอไหมคือไม่ต้องแรงแบบเขียนสตินะคะคือค่อยๆทำไปแล้วเช็คดู Then here I do a ball. Later, next time, this one we will freeze. We will keep for you. We could keep few days in a fridge. For next week, we will freeze. We do like this, circle shape, because we will do a circle tart. Then circle shape. And pin your name onto your service, but visit. โดนนะคะพอรวบเป็นก้อนเสร็จคราวหน้าเราจะเอามาคลึงแผ่ให้มันแบนนะกดให้แบนลงไม่ใช่เก็บเป็นก้อนแบบกับปานนะคะมันจะได้ห่อง่ายห่อเสร็จแล้วอย่าลืมแปะชื่อนะคะแล้วก็เขียนว่ามันคืออะไร Next, the choux pastry. Then I will show you again how to make the choux pastry, the panade and so on, piping. ถัดไปนะคะเดี๋ยวจะไปต่อมาที่ชูเพสทรีนะคะปัตตาชูซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มจากการทำปานาเหมือนเดิมนะคะ Then for the eclair, I will show different size. For you, not like this, the shaker, because we are 14, we have enough oven, neck oven. Don't need to do with the big tray. We will use the normal baking tray. I use chiller tray because I want to show the technique to freeze and to bake. With this oven, for this, it's better to freeze and bake. The bake oven in a classroom, we don't need to freeze. Then you can find directly on baking tray. Then shaker, baking tray, top plate, one baking paper. You put the seed on the top, like that. The paper don't fly away. เชคเกอร์นะคะไม่จำเป็นต้องเตรียมของที่อยู่บนกระดาษต้องเพราะว่าเรามีแค่ครั้งเดียวเราไม่จำเป็นจะต้องรอเตาอบนะคะของคลาสพวกเราเดี๋ยวจะอบได้เลยในเด็กของเล่นหมดพร้อมกันพวกนี้เอาไว้สำหรับวีเดย์ที่เด็กเยอะๆต้องแบบรอบนะคะของพวกคุณเชคเกอร์ที่ต้องทำคือเทมเพลตรองข้างล่างกระดาษเบกกิ้งวางข้างบนเบกกิ้งเพลทเลยโดยตรงนะคะแล้วเอาสีวางทับเอาไว้ให้เพื่อนกระดาษจะได้ไม่ดีนะคือของเทปเนี่ยจะแกะที่บีบบนชิ้นละเทรดเพราะว่าจะเอาไปแช่ช่องแข็งก่อนเพราะว่าเตาเนี้ยถ้าบีบปุ๊บแล้วอบเลยหัวจะเบี้ยวเพราะมันเป็นพัดลมWith team leader today. วันนี้ใครเป็นทีมลีดเดอร์ค่ะ Then you will make a double recipe of pâte brisée. Okay, double recipe. You will calculate. You will show me the calculation. I will take half of the dough for me, half of the dough for you. Because tonight I will show you how to make the tart. Next week you will have forgotten.
Then I will show you again in practical. อ่ะ I know you guys. ทีมลีดเดอร์นะคะคนเดียวนะคนเดียวทำสองสูตรเดี๋ยวผลคลาสเนี้ยค่ะทำคำนวณ calculation ให้มันเป็นสองสูตรแล้วมาทำให้เชฟดูพอทำโดเสร็จอะค่ะเอาครึ่งหนึงค่ะแบ่งไว้แยกไว้เดี๋ยวครึ่งหนึงฉันจะใช้ครึ่งหนึงรอบหน้าอีกครึ่งนะเก็บไว้ก่อนแล้วฉันจะเอามาแบ่งเพื่อที่จะโชว์ให้ดูในการเข้าอีกรอบหนึงก่อนสุดเช้าเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอาทิตย์หนึงจะเดี๋ยวลืมแล้วถึงตอนนั้นเชฟจะไม่มีโดทำให้ดูออกเนาะ Okay? You're in charge, team leader. If you forgot, you're in trouble. ถ้าลืมมีปัญหาแน่ไปบอก You cannot forget because your friend they will remind you. เชฟบอก If everybody forgot, everybody trouble. เชฟบอกก่อนนะห้องเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนลืมเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนนะขอดู Then the soup pastry. In the saucepan, number one, we have the meat, the water, the butter, the salt, and the sugar. สูตรนี้มีทั้งนมและน้ำนะคะที่เมื่ออาทิตย์ที่เราพูดกันไปว่าจะมีบางสูตรที่มีน้ำด้วยนะคะของที่อยู่ในหม้อนะคะน้ำนมเนยเกลือน้ำตาลนะคะ Slowly at the beginning, and when the butter is melt, nice boiling point, it's important. If it's not boiled correctly, the flour won't absorb the liquid correctly, the panade will be softer, and the soup pastry won't develop correctly. Then boiling point is very important. ตอนเริ่มนะคะไฟเบาๆก่อนรอให้เนยละลายเข้ากับส่วนผสมดีทั้งหมดเป็นของเหลวแล้วค่อยเร่งไฟให้เดือดจัดนะคะเพราะการเดือดจัดเนี่ยเป็นข้อสำคัญของการทำปานาเพื่อให้แป้งแห้งที่เราจะเทลงไปเนี่ยมันดูดของเหลวได้เต็มที่ถ้ามันเดือดไม่จัดแป้งดูดของเหลวไม่เต็มที่ตัวปานาเราจะนุ่มพอนุ่มปุ๊บเราไปบีบแล้วมันจะไม่ขึ้นฟูนะคะ The ingredient shaker. We have 3 eggs on the recipe. Yes? สูตร 2 to 3 eggs. ไข่สอง 3. ฟองใช่ไหม Then you prepare like this, like that. They are not too cold. We don't beat. I will beat only the last one. Then when you come, you need your fork. ตอกไข่ไว้ใส่ชามนะคะ3 ฟองไม่ต้องตีนะคะแล้วก็พักไว้ข้างนอกเลยนะคะไข่จะได้ไม่อยู่อุณหภูมิห้องนะคะ You need your piping bag. What tip do we need? หัวบีบใช้หัวบีบเบอร์อะไรคะ 16, I think, for you. S16 or PF16 Yeah, I think it's S16 now with the new toolkit. Maybe you have an old toolkit, then it's maybe for you PF16. สำหรับหัวบีบนะคะให้ใช้ตัว S16 ค่ะสำหรับคนที่ถูกคิดของเทอมก่อนด้วยให้สังเกตดีๆนะคะมันอาจจะเขียน PF16 Nice boiling point. We stay to walk on top of the stove. We add the sifted flour เดือดจัด and we make the panade. เดือดจัดปุ๊บนะคะปิดไฟนะคะ แต่ก็ยังตั้งอยู่บนเตาค่ะ ใส่แป้งแห้งลงไปทั้งหมด The sieve, you can keep it. Don't wash it. You need later. Don't keep it on top of your clean, on your tray with the clean equipment. Keep it this side. สำหรับกระชอนนะคะยังไม่ต้องล้างพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะต้องใช้เดี๋ยวต้องได้ใช้แน่ๆค่ะแต่แค่อย่าเอาไปวางบนถาดที่เราวางอุปกรณ์สะอาดๆนะคะ Croise a little bit with the spatula to break the eggs. The flour of lamps. Sorry. Like this. I croise. ฟาเซ่โรนิดนึงนะคะตัวแป้งนะให้ก้อนแป้งที่ใส่ลงไปบางทีมันจับตัวเป็นก้อนเป็นไฟๆค่ะให้ตีมันให้มันแตกออกจากกันค่ะ When
When it's done, it should be dry, you remember? If it sticks to your saucepan, you can heat a little bit more. If not, like that, you put in your bowl, and if like this, it's fine. พอแป้งรวมเป็นก้อนนะคะแล้วส่วนผสมแห้งลงหน่อยนะคะเทลงในชามได้เลยค่ะถ้ามันยังติดขอบหม้อส่วนผสมยังติดขอบหม้อเยอะอยู่ก็นำไปต้มต่อได้ We stir. It's not to cool down. Sometimes we hear or we read cool down the panade. No, it's to let some steam go out of the panade before to add the egg. การคนตอนนี้นะคะไม่ได้คนให้เย็นตัวลงค่ะคนแค่ให้ไอน้ำและความชื้นมันระเหยออกก่อนที่จะเติมไข่นะคะเพราะว่าปานาสุดท้ายเราต้องการใช้อุ่นๆนะคะหนังสือบางเล่มหรือบางที่ที่สอนจะบอกว่าคนให้เย็นตัวลงก่อนเติมไข่ Egg is little by little. Then for you, one by one. If we make a large amount, we will put 2, 3 or more eggs at a time because it's very large amount. But here, one by one. Then you don't beat them again. You put one egg, you want some egg white, and we make the paste. ทำจำนวนไม่เยอะมากนะคะก็ใส่ไข่ทีละฟองเวลาใส่เนี่ยก็ใส่ทั้งไข่ขาวและไข่แดงนะคะซึ่งถ้าทำจำนวนใหญ่มากๆเราใช้เครื่องตีบางทีก็ใส่กันทีละ2-3 ฟอง Normally it's better to beat the eggs. But if you beat the eggs, you will put only a little bit and it will be too long. And if it's too long, the choux pastry will be cold. When you finish to incorporate the eggs, the choux pastry should be slightly warm. It would be better result. คือจริงๆแล้วนะอันนี้พูดตัดตรงเลยส่วนมากค่ะเวลาเติมไข่จะตีมาก่อนค่ะเพื่อให้มันเข้ากันดีทั้งหมดแต่เวลาที่ทำที่โรงเรียนเนี่ยพอให้เด็กตีไข่ปุ๊บเติมทีละหยดอ่ะแล้วพอกว่าจะผสมเสร็จของในชามคือมันไม่อุ่นแล้วนะคะ Here when the paste is done, then we add the second egg. ไข่ฟองแรกเข้ากันดีนะคะแต่เติมฟองที่สองไปนะ If you didn't do your panade correctly, or if you did scale wrong, or not a nice boiling point, after 2 eggs, this might be very liquid. สำหรับ There is something wrong. ส่วนผสมนะคะถ้าตอนเติมไข่ฟองที่สองลงไปแล้วคนแล้วรู้สึกว่ามันแฉะมากนะคะรู้เลยว่าอะไรสักอย่างอาจจะผิดข้อหนึ่งอาจจะช่างแป้งผิดข้อสองอาจจะต้มส่วนผสมเดือดไม่พอนะคะอาจจะต้องทำเรื่องใหม่ Some students say, no, no, chef, I scale correctly. No, no, chef, I boil correctly. Sure, yes, of course. I don't know. I'm only 38 years in this job. I don't know. If it's wrong, I know. I know with the color as well. The color is very light color if you don't boil correctly. Yeah. Be careful, scale correctly and boil correctly. ช่างให้ถูกต้องนะคะแล้วตอนต้มให้มันถึงจุดของมันค่ะคือเชฟแกก็ประสบการณ์เยอะบางทีเห็นสีก็รู้เลยว่าต้มไม่พอแม้กระทั่งว่าจะช่างส่วนผสมถูกก็ตามต่อให้ต้มจุดเดือดไม่ถึงนะคะสีก็จะไม่ได้ด้วยนะ If you change the flour, here we use the T55 from Les Wong-udom Paris, we said at the beginning of the term. If you change the flour, you may have to adjust a little bit the recipe. แป้งค่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเทอมก็ใช้เป็นกองมือจะฝาดูได้เห็นแพ็กเกจแล้วเนาะถ้าเปลี่ยนแป้งนะคะอันนี้เราใช้T5นะถ้าเปลี่ยนแป้งสูตรอาจจะต้องปรับเล็กน้อยค่ะ At the moment we are doing some samples, different samples, different recipes with some other flour. We might change later, and I will talk about that later. But if you do at home some choux pastry and you don't use the same flour, maybe you need a bit less egg or a bit more flour. คือตอนนี้จุดโรงเรียนอยู่ในช่วงระหว่างเรียนสูตรกับแป้งเรียนอยู่ที่ห้องอยู่เดี๋ยวถ้าได้ผลลัพธ์อะไรที่เหมาะสมก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะคะ
ซึ่งถ้าอยู่บ้านเราไม่ได้ใช้ T55 อาจจะต้องปรับไข่ลงหรืออาจจะต้องเพิ่มแป้งอะไรเงี้ยลองปรับดู When I have 2 eggs, then I do a paste again. When the paste is done, I beat the last egg and I put the sufficient quantity. Then little by little again. สำหรับไข่2 ฟองแรกเข้ากันดีนะคะแล้วดูแล้วต้องเติมไข่เพิ่มก็ตีฟองสุดท้ายที่อยู่ในชามแล้วค่อยๆเติมลง I need the icing sugar. The shakers, ingredient shaker. Prepare the icing sugar blender. สำหรับอิเล็กชูเกอร์นะคะเตรียมน้ำตาลไอซิ่งด้วย Make sure there is icing sugar in it. You check. If no icing sugar, you don't fill completely. The icing sugar won't come. Half full, it's enough. สำหรับคนที่เตรียมนะคะให้เช็คดูด้วยนะคะว่าข้างในกระบอกมันมีของไหมถ้าไม่มีก็เติมนะคะถ้ามันเป็นกระบอกเปล่าก็เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้ววิธีเติมนะเติมแค่ครึ่งเดียวบางคนเติมที่เป็นแบบขอไม่ออก Piping is tricky, as you can see. Then don't make it too liquid. If it's too liquid, it will be even more tricky. ตอนบีบนะคะบีบค่อนข้างที่จะท้าทายเนาะเพราะฉะนั้นตอนใส่ส่วนผสมก็อย่าเหลวมากคือยิ่งเหลวก็จะยิ่งท้าทายอะค่ะ You put it by mixing energetically. You see the way I do? Scrape your bowl and you shake and you show me. It should be like this. If not correct, we put more. Here. I will should add a little bit and it will be fine. ตอนคนส่วนผสมอะค่ะที่คนให้ไข่มันเข้าไปเนี่ยกับตัวโดนะคะก็คนแรงหน่อยแบบที่ฉันทำนะคะแบบนี้แล้วก็ปาดขอบชามเลยนะเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวพอตอนที่ตักโชว์อะตักแล้วยกขึ้นมาโชว์ให้ฉันดูนะคะว่าแบบใช้ได้หรือยัง Okay, you must stay like this. If it's running, then it will be very tricky to pipe. And you cannot add some flour, it won't be good. And really match the way you do. ตอนที่ตักส่วนผสมให้หยดลงเป็นสายกลับลงในชามค่ะตรงส่วนที่เป็นแถบสามเหลี่ยมที่อยู่บนไม้พายอะค่ะมันควรที่จะอยู่ตัวนะคะเป็นทรงสามเหลี่ยมถ้ามันไหลต่อเรื่อยๆอันนั้นนะคะชีวิตอาจจะลำบากนิดนึงตอนที่บีบมา Fill your bag correctly. When it's full, you open here. You do like this to avoid air bubble. And you push like that. ก็ใส่ส่วนผสมลงไปถึงบีบก็เอาให้ถูกต้องนะคะคือใส่ลงไปแล้วก็กดไล่อากาศก่อนแล้วค่อยปาดนะคะแล้วค่อยเปิดหัวบีบนะ Then we have the template. We should do 9, it will be 9 centimeter. สำหรับเทมเพลตนะคะจะเป็นเส้นตรงๆ9 เซน I take my bag oblique like this, a little bit inside, about 1.5 centimeter inside. I squeeze to have the width เฉียบ and I go straight and the same thickness. เฉียบนิดนึงนะคะสำหรับหัวบีบแล้วก็จุดเริ่มต้นนะคะตรงหัวบีบจะอยู่หลังเส้นหลังจุดเริ่มต้นของเส้นประมาณ 1.5 เซนค่ะเหมือน
เหมือนกับการที่เราบีบส่วนผสมออกมาแล้วดันมันไปข้างหน้าหรือออกมา I stop to squeeze, back to cut. ปล่อยมือก่อนนะคะแล้วค่อยตัดส่วนผสม The width should be about 2.2 centimeter, 2.5 maximum. You check. ความกว้างนะคะความกว้างควรจะอยู่ประมาณ 2.2 นะคะอ้วนสุดได้มากสุดนะ 2.5 นะ Easy. You stop to squeeze and you cut. ต้องปล่อยมือก่อนนะคะแล้วค่อยตัดส่วนผสมออกจากโปรตีนนะ For the long one, the normal size, we pipe longer. Here is 9 centimeter. If we do the long one, we should pipe longer. It should be 13 centimeter. And sometimes the chef, they take the scraper like that, they put on the tray because it's the size of the scraper. ความยาวเท่าอันนี้คือชิ้นมาตรฐานนะคะที่เห็นแต่ทั่วไปนะ13 เซนค่ะความยาวปกติเขาก็จะไม่ได้มานั่งขีดวาดรูปไว้นะก็จะเอาสเกรปเปอร์มาวางข้างๆบีบ1ชิ้นแรกเราบีบที่สองตรงไหน They will use sugar. Then the religious is same as the chou chantilly, the piping. Can make smaller or bigger. Can make petit four, for example. Religious will be like this. สำหรับเพอร์ลิเชอร์นะคะแม่ชีอะค่ะจะเป็นชู2 ก้อนต่อกันนะคะซึ่งจะเป็นก้อนใหญ่มากก้อน Then what the size? 5 to 6 centimeter diameter, and the head will be 2.5 to 3.5 centimeter diameter. Here I do 5 and 2.5. ถ้าเป็นชุดนี้นะคะก็จะเป็น5 เบสกับ 2.5 เบสนะคะสำหรับชิ้นแม่ชีนะคะ And the petit four is 2.5 3 centimeter like the chouquette then, and the head is 1 centimeter diameter. สำหรับไซส์ที่เป็นไซส์เล็กนะคะของแม่ชีอะค่ะด้านล่างตรงถังจะไซส์เดียวกับชุดแก๊สคือประมาณ 2.5 3 เซนแล้วข้างบนจะประมาณ The Caroline or Caroline in English, I use the tip number 12. สำหรับไซส์แคโรไลน์นะคะหรือการโบลินฝรั่งเศสจะใช้หัวดีเบอร์12ค่ะ And it's between 6 to 7 centimeter long, depending the company. ซึ่งความยาวของแพรจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 เซนขึ้นอยู่กับบริษัทว่าแบบบริษัทนั้นเขาอยากทำความยาวเท่าไหร่ History of the cake, as I said earlier, is sometimes not sure. Who created the eclair? ใครเป็นคนครีเอทเอกแพร Antonin Carême. Carême Romain. Yes? Antonin or Marie-Antoine Carême. It's a famous pâtissier we already talked about. It's not that we have Carême Rose at the Jardin de l'Église. ชื่อแอนโทแลนด์ค่ะชื่อเดียวกับห้องซึ่งแอนโทแลนด์ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะเป็นผู้มีชื่อเสียงของเพสทรีนะคะในโลกเพสทรี And I don't have start tip. I use the unit tip. Tip 12, 6, 7 centimeter. Stop and cut.
หัวบีบขนาดนี้นะคะมันไม่ได้มีเป็นรูปหัวบีบแบบดาวนะคะก็จะใช้เป็นแบบทรงกลมปกตินะคะในรูปนะคะ Can you turn on one over? One. Okay? If it's not nice, มาดูกันค่ะว่าถ้าบีบเราไม่ได้ if แบบ it's not regular, you can remove. ถ้าแบบบีบเรารู้สึกว่าโอ้ยไม่สวยเลยไม่เท่ากันนะคะปาดออกได้นะคะปาดทีหมดแล้วเลย And fight again. แล้วก็บีบใหม่ Then I have the mise en place. I will fill this one. When you finish to fight icing sugar, don't take the slow icing. Make sure to take the icing sugar. And me, I will show you later, then I will fix. Then my assistant, she will remove the template and in freezer. ซึ่งเดี๋ยวก่อนเอาไปแช่ค่ะเดี๋ยวดึงเทมเพลตออกนะคะเชฟก็แช่แล้วก็ค่อยเอาไปอบซึ่งอันนี้มีของเชฟมีสองแบบทำมาให้อยู่แล้วใส่บวกหรือมาก็เลยทำแค่ไม่เยอะมาก The leftover of shoot pastry. You want to get? เอาชูแกนดีไหมคะ Yeah? เอาก็ตอบหลังกัน And I will do some shoot. บีบเป็นชูแกนใช่ไหมคะ You see, I can use a bigger tip, but when we are used, we don't need to change the tip. จะเห็นว่าหัวบีบเบอร์ใหญ่ก็บีบได้ทรงเล็กๆเท่าเดิมนะคะพอโปร My assistant will egg wash, put the sugar, leaf sugar, เดี๋ยวผู้ช่วยจะทาไข่ให้นะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลบีบชูการ์ทั้งหมด ทำแล้ว and then after I will do the pastry cream. I will start with the coffee pastry cream for the religion. ถัดจากนี้นะคะเดี๋ยวเชฟจะเริ่มทำเพสทรีครีมนะอย่างแรกที่จะทำจะเป็นรสกาแฟนะคะสำหรับแม่ชีนะคะแม่ชีโดยรสกาแฟนะคะ Pastry cream, crème pâtissière in French. I don't like to say custard. Custard cream, I don't know what is it. It's English. สำหรับ It looks like it's between a crème anglaise and a pastry cream. Then I don't use this word, custard cream. I call it crème pâtissière or pastry cream. สำหรับครีมนะคะเราเรียกเพสทรีครีมหรือแครมปาติเชียนะคะเบอร์11ในวงแคปนะคะซึ่งเชฟบอกว่าเชฟจะไม่เรียกว่าคัสตาร์ดครีมนะคะเพราะว่าคัสตาร์ดครีมเนี่ยจะเป็นการทำขนมแบบกรีนเนื้อของครีมเนี่ยจะอยู่ระหว่างเพสทรีครีมกับแครมเบอร์คือเนื้อจะเล็กกว่า And the pastry cream, we have the milk, the coffee extract, and the coffee instant. เรามาดูกันนะคะนี่เป็นเพสทรีครีมรสกาแฟนะคะมีนมมีคอฟฟี่เอ็กซ์แทรคนะคะกาแฟแล้วก็มีอินสแตนต์คอฟฟี่คือกาแฟโรยรูป The yolk and half of the sugar in a bowl, half of the sugar in a saucepan. ไข่แดงนะคะลงในชามค่ะน้ำตาลครึ่งหนึ่งลงในชามของไข่แดงและอีกครึ่งหนึ่งลงในหม้อของเหลวนะคะ When you put the sugar on the yolk, you remember you have to whisk, otherwise it will burn. You will have some small piece of yolk. ตอนที่ใส่น้ำตาลลงในไข่แดงนะคะใส่ปุ๊บคนทันทีนะคะไม่งั้นน้ำตาลเนี่ยจะเริ่มทำให้ทำปฏิกิริยากับไข่แดงทำให้ไข่แดงเริ่มสุกเป็นใสๆเป็นเล็กๆนะคะ The coffee, personally, I don't like to boil.
When you boil the coffee, it becomes bitter. สำหรับกาแฟค่ะฉันจะไม่ชอบต้มจนกระทั่งเดือดยิ่งต้มเดือดยิ่งขมค่ะ And if you don't want to boil, another way is to put the coffee with the yolk. ซึ่งถ้าเกิดไม่อยากจะเอาไปต้มให้เดือดเอากาแฟมาใส่ในชาที่มีกาแฟ After we have different thickening agents. You have a list on the board. Here we have, of course, the yolk. It's a thickening agent. We have the cream powder, and we have flour. สำหรับส่วนที่เรียกว่า thickening agent นะคะในโปรแกรมเบอร์ 8 คือของที่ทำให้ส่วนผสมเราข้นตัวขึ้นนะคะเรามีหลายอย่างเลยค่ะที่อยู่ในเบอร์ 8 ไม่ว่าจะเป็นไข่แดงครีมพาวเดอร์นะคะซึ่งพวกนี้ค่ะจะทำให้ของครีมเราเนี่ยมีความข้น We sip. ร่อนลงไปนะคะ And we sip, we mix. หลังจากที่ร่อนใส่ลงในชาไข่แดงแล้วคนไม่ค่อยมัน One of the 16 open good for 12 minutes. We bake 160, 12 minutes, open good. And after we have to cook. แล้วหลัง Pasteurize also. เดี๋ยวจะไปทำให้สุกโดยการทำ pasteurize นะคะ And I don't boil up, but I see that it starts to have small bubbles. Up, same as the Anglaise, slowly at the beginning, otherwise the yolk will burn. คล้ายๆปลา I ซัม stir, I force up, I stir. When it's warm, we can go faster. เทของเหลวลงเนี่ยตอนที่ปรับอุณหภูมิช่วงที่ปรับนะค่อยๆเทเดือนน้อยเทแล้วคนให้เข้ากันนะพอส่วนผสมเริ่มปรับอุณหภูมิแล้วถึงจะเทเร็วๆลงค่ะ Can you give me a big for the new white people? But make sure they are clean because sometimes the cuisinier, they don't clean correctly. And then, back in the saucepan, I prefer to dip. เทกลับลงในหม้อนะคะซึ่งเชฟชอบที่จะกรองกลับลงไปค่ะเพื่อความเนียนของส่วนผสม And back on the stove, pasteurize. ยกกลับที่ตั้งเตาค่ะแล้วก็ต้มน้ำซุปให้เดือด This spatula, I don't use anymore. There is some unpasteurized yolks, there is flour, there is cream powder. Cream powder is a thickening agent that we buy from a supplier. You can use, if you don't have, you can use custard powder. After you just have to add more or less, depending the thickening agent that you use. ซึ่งในพายนะคะเมื่อกี้คนกับส่วนผสมที่มีไข่ดิบมีของดิบเพราะฉะนั้นส่วนผสมในหม้อเนี่ยกำลังจะสุกนะคะตอนที่ปาดส่วนผสมออกจากหม้อนี้จะไม่ใช้ไม้พายอันเดิมนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันติดเชื้อข้ามไปมานะคะของดิบกับของสุกส่วนตัวคัสตาร์ดพาวเดอร์ตัวครีมพาวเดอร์ค่ะขอโทษค่ะซื้อมาจากซัพพลายเออร์นะคะไม่ได้ทำเองซึ่งตัวนี้อาจจะใช้ครีมตัวคัสตาร์ดพาวเดอร์แทนได้แทนครีมพาวเดอร์ได้แต่อาจจะต้องปรับใส่เพิ่มหรือใส่น้อยลงครั้งนี้นะต้องลองสูตร When it starts to become thick, you cut outside the stove and you put. Then it will become more or less thick, should be smooth, and back on the stove and stir energetically. And I go like this in the corner. Chocolate will be same, roughly the same.
you take the small saucepan and the small whisk, your whisk, not the school whisk, it's too big. You cannot go in a corner correctly. สำหรับส่วนผสมนะคะพอต้มคนจนกระทั่งเริ่มแน่นตัวขึ้นนะคะยกหม้อออกจากเตานิดนึงค่ะคนให้เนียนก่อนที่จะยกกลับขึ้นตั้งเตานะคะ Then you add the butter. ตอนนี้ Butter no need to boil or to pasteurize because the butter is already pasteurized. เลยเป็นของพาสเจอไรซ์มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพอครีมได้ที่เนี่ยก็ค่อยยกออกมาแล้วเติมเลยค่ะซึ่งส่วนผสมของที่พวกคุณจะทำตัวช็อกโกแลตเนี่ยเนื้อจะใกล้เคียงกับประมาณนี้นะคะวิธีทำก็ใกล้เคียงค่ะเพราะฉะนั้นให้ใช้หม้อขนาดนี้นะคะขนาดเล็กและใช้วิสที่อยู่ในทูคิดตัวเองนะคะเพราะว่าวิสของโรงเรียนมันจะใหญ่ไปมันจะทำให้คนไม่ถึงขอบด้านหน้าถึงตรงหม้อเลย And after cooling process. Cooling process this time because it's the cream is thick, don't need as much. Sometimes here it's a small amount, but we can do the same with a large amount. Then I use the clean spatula, even with the butter, it's okay, butter is pasteurized. And we spread less than 2 centimeters to cool down fastly. As we know, we learned that in the GM demo. And that's the second method to cool down something. cooling process ของอันนี้นะคะการที่ทำให้ส่วนผสมเย็นตัวลงด้วยความที่ครีมมันเป็นครีมข้นปาดลงบนถาดเลยค่ะไม่จำเป็นต้องใช้ไอซ์บาร์นะคะชามร้อนแข็งไม่ต้องนะคะกดให้บางก่อน Like this, make sure there is no air bubble. If you have air bubble, you have some steam, and it's not good for the conservation. And blood chiller, if we have, or chiller. เสร็จแล้วค่ะให้เห็นค่ะคือตอนที่กดส่วนผสมเนี่ยเอาฟิล์มพลาสติกนะคะกดไล่อากาศออกด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามีอากาศเป็นหลุมเนี่ยสักพักนึงไอน้ำจากความร้อนของครีมเนี่ยมันจะไล่ขึ้นมาแล้วมันจะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำแล้วหยดกลับลงไปในครีมจะเสียเลย The chocolate pastry cream. ตอนนี้ In มัน this recipe, we have milk and cream. And we have to boil together. ช็อกโกแลตเพสทรีครีมนะคะซึ่งสูตรนี้มีทั้งนมและครีมนะคะต้องเอามาต้มด้วยกันค่ะ White milk and cream is used with the cream, it's richer, there is more fat, the texture will be better. After it's question of cost, standard, there is different possibility. Here the chocolate that we will use is this chocolate, with a good quality chocolate, 70%. You can change the chocolate for a lower standard. ซึ่งทำไมถึงใช้นมและครีมนะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพที่เราต้องการค่ะแม้กระทั่งช็อกโกแลตวันนี้เรายังใช้ช็อกโกแลตรุ่นแพงเลยนะคะ 70% รุ่นนี้นะถ้าอยากจะลดคุณภาพหรือว่าอยากจะลดปรับเปลี่ยนรสชาติก็เปลี่ยนช็อกโกแลตได้แต่ของในสูตรนะคะก็อาจจะต้องปรับเช่นเดียวกันนะคะ Half of the sugar in the saucepan, half of the sugar with the yolk. The yolk, as soon as you put the sugar combined together energetically to dissolve the sugar in the yolk. สำหรับน้ำตาลกับไข่แดงนะคะเมื่อสัมผัสกันเมื่อไหร่คนทันทีนะคะอย่าทิ้งไว้นาน I need a spatula. Not finished. The thickening agent, then the yolk, and this time in this recipe we have cornstarch. สำหรับ Again, that depends recipe. You might see flour, only flour, starch. Can be potato starch sometimes, here is cornstarch, cream powder, custard powder. You have some list over there. สำหรับ thickening agent นะคะตัวแปรของในสูตรนี้นะคะจะมี2อย่างก็คือไข่แดงและแป้งข้าวโพดซึ่งแป้งข้าวโพดเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วสตาร์ชใช้เป็นอย่างอื่นได้นะคะหรือแป้งใช้แป้งแบบธรรมดาก็ได้แป้งอเนกประสงค์บางสูตรจะมีนะคะซึ่งตัวสตาร์ชเนี่ยเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้หรือที่เมื่อสักครู่ใช้พูดว่าคอนโปเตโต้สตาร์ชนั่นคือแป้งมันฮ่องกงก็ใช้ได้นะคะบางสูตรจะมี Vanilla is also in the saucepan. วานิลานะคะลงไปในหม้อของเหลว The starch, you have the sieve that you said. Last time you remember we made the choux pastry. We have to wash the sieve because we use it for the icing sugar for the chantilly. We don't want cross-contamination with the flour. Here, we use the flour for the choux pastry. You can save it and you don't like to do the waste your time for the dishes. Then you can use the same. สำหรับกระชอนนะคะที่เมื่อสักครู่บอกว่าให้เก็บเอาไว้หลังจากที่ร่อนแป้งของชูเพสทรีนะคะมาร่อนตัวแป้งอันนี้ต่อได้นะคะเพราะว่าเป็นแป้งที่ยังไม่สุกแล้วต้องนำไปทำให้สุกรอบที่แล้วบอกว่าให้ล้างเลย เพราะว่าจะต้องไปนำไปร่อนไอซิ่งน้ำตาลไอซิ่งสำหรับชองดี Combine the starch with the yolk and sugar. ผสมคอนซาร์ชก็คือแป้งข้าวโพดนะคะลงในชามที่มีไข่แดงและน้ำตาลลงกันอยู่ When you walk like me, you have to clean around sooner or later. Clean this. ทำไปด้วยทำความสะอาดไปด้วยนะคะหอมก็ต้องด้วยนะคะไม่ได้ใช้เฉพาะด้านบน Then boiling slowly again. ส่วนผสมเริ่มดุเดือดนะคะเททีละน้อยนะคะปรับอุณหภูมิ Don't forget the starch. It's very easy. You write it. You don't have to write a lot. Number one, we have the milk, the cream, the vanilla, half of the sugar. ข้อหนึ่ง Number two, half of the sugar with the yolk. Number three is the starch. Then don't forget any ingredients like I see on weekday every time. Little by little, and after we sieve and we cook. เทส่วนผสมของเรานะคะทีละน้อยเพื่อปรับอุณหภูมิเสร็จแล้วหลังจากนี้ค่อยกรองส่วนผสมกับลงหม้อแล้วลงกับขึ้นตั้งเตานะคะเชฟเตือนในการเติมส่วนผสมนะคะวิเดย์บางคนนะเรียนที่เรียนวันธรรมดาหรือใส่แป้งประมาณนั้นคนประมาณเป็นชั่วโมงไม่เห็นคนเลยอะไรเงี้ยซึ่งเวลาจดนะคะให้เขียนนมครีมวานิลาน้ำตาลครึ่งหนึ่งเป็นเบอร์สองเป็นไข่แดงน้ำตาลอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เบอร์สามเป็นคอนซาร์ชนะคะผสมเบอร์สองกับเบอร์สามเสร็จแล้วค่อยเทเบอร์หนึ่งลงไปอะไรประมาณนี้นะจะได้ไม่ลืม This spatula we don't use anymore. It's dirty. It's unpasteurized ingredients. Cross-contamination. Cross-contamination means the shelf life of pastry cream will be shorter. It's already very short, the shelf life of pastry cream. Then, if you don't do it correctly, if you don't pasteurize correctly, you will have bacteria very quickly in it. สำหรับสิ่งที่อยากนะคะก็คือตัวอุปกรณ์ไม้พายนะคะถ้าโดนของดิบแล้วเรากำลังจะทำของดิบเป็นของสุกเนี่ยตอนของสุกแล้วอย่าไปใช้อุปกรณ์ที่สัมผัสของดิบมาใช้นะคะโดยที่ยังไม่ล้างเพราะว่าของดิบบางทีก็ไม่สะอาดยังไม่ล้างจะไรใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เกิด cross contamination ก็คือการติดเชื้อค่ะ When it starts to become thick, you cut outside, you put it. พอส่วนผสมเริ่มข้นขึ้นนะคะยกหม้อออกจากเตาคนให้เนียนก่อนนะคะ And back on the stove. Boiling point. Boiling point is around 80-85 degrees for a pastry cream. เสร็จแล้วต้มให้เดือดค่ะซึ่งอุณหภูมิของเพสทรีครีมค่ะที่มันจะเริ่มเดือดมีส่วนผสมเริ่มจะผุดที่ของนะคะช่วงประมาณ80-85 No whisk,
small saucepan, small whisk, you stir energetically. If you don't stir like I see some students, you will burn very quickly. Then stir energetically. When you have the bubbles, 15 seconds for this small amount. คนตลอดเวลานะคะตรงกลางหม้อแล้วก็ตรงขอบด้านของทุกมุมนะคะซึ่งคนเนี่ยคนแบบไม่ต้องสะกิดนะคะคนแบบเอาให้มันโดนถูพื้นผิวแล้วไม่ต้องกลัวมันเจ็บ You don't press twice, you have to press this one, you have to press twice, otherwise it's not, if nothing blinking, it's okay. If something blinking, it's not okay. When it boils, 15 seconds, we add the chocolate. Look at me. We add the chocolate, okay? We don't have to cook the chocolate is no need to pass the white. Then we add it, you stir a little bit, you wait, it will melt, and after we combine. พอส่วนผสมเดือดบนเตานะคะนับ15 วิเสร็จแล้วคนออกมาตั้งเราค่อยใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะช็อกโกแลตที่ไม่ต้องเอาไปต้ม Take the pastry out. Stand by the machine. I finish. Here, I wait. Now the chocolate drops are melted. I can combine. คือตอนที่ใส่ช็อกโกแลตลงไปอะค่ะเชฟยังไม่ได้คนทันทีนะคะเหตุผลเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยพอมันโดนความร้อนก็จะค่อยๆละลายทีตัวใช่ไหมคะครีมเราร้อนอยู่แล้วใส่ช็อกโกแลตลงไปก็รอให้ความร้อนกับครีมมันเริ่มทำให้ช็อกโกแลตละลายก่อนมันจะได้คนง่าย You don't have to sift. Normally, if you do that correctly, it should be smooth. No lumps. But maybe someone may have to sift. Then if you need to sift, you put it like I did for the coffee. If you have to sift, we take this, clean, ทำดีนะคะตรงนี้ by spatula. In this way, ถ้าทำส่วนผสมถูกต้องแบบที่เชฟทำนะคะเนื้อเนี่ยไม่จำเป็นต้องกรองนะคะกรองส่วนผสมของข้นเนี่ยเราไม่ใช้กระชอนค่ะเราใช้อันนี้นะคะรองสีซึ่งบางคนถ้าครีมไม่เนียนก็มานั่งกดส่วนผสมผ่านอันนี้นะคะคือถ้าเกิดเนียนเทลงบนถาดได้เลยที่ปูพลาสติกนะคะไม่ต้องทำอันนี้นะคะเชฟโชว์ให้ดูว่าถ้าไม่เนียนต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ and you press. เนี่ยนะคะทีจะ This cream is a bit soft. It's normal. We have chocolate. Chocolate is also a thickening agent. When the cream will be cold, the cream will be thicker. ซึ่งครีมอันนี้มันจะดูเหมือนเหลวนิดนึงค่ะไม่มีปัญหานะเดี๋ยวตอนที่ครีมเย็นตัวลงเนื้อมันจะข้นขึ้นเพราะด้วยความที่ช็อกโกแลตก็เป็นหนึ่งในติ๊กนิกเอเจนต์เหมือนกันคือพอมันเซ็ตตัวมันก็จะเป็นของแข็ง You don't have to wash the sieve like this. We give to the cleaner. It's not easy. There's always something not done correctly. Then here, after you flip over, you have a lot of cream. ถ้าต้องทำขั้นตอนนี้นะคะกดผ่านข้างบนเสร็จแล้วไหนมันขึ้นมานะคะมันจะมีครีมติดอยู่ด้านล่างก็ปัดลงมาด้วยนะคะซึ่งซีนนี้ถ้าคุณต้องใช้เสร็จซีนนี้พิเศษคือไม่ต้องล้างเองนะคะก็ส่งให้ครีมเนอร์ล้างเลยนะคะแต่ไม่ใช้จะดีกว่าชีวิตจะสบายขึ้น Then you see it's like this, or you put your cream like this. I don't spray with anything. I spray with the cling film. You prepare your tray with cling film. ตู้เย็นนะคะ And like this, you spray like that. You don't have air bubble. It's better. If you spray with your scraper or whatever, the whisk, the spatula, possible, but like this, I think better. Less than 2 centimeters and in a fridge. ใช้ฝีเนี่ยพับขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วก็กดให้มันบางกว่าประมาณกว่าสองเซนนะคะเนี่ยคือเอาง่ายๆให้มันเป็นแบบมันจะได้เย็นบนถูกนะคะ We will give you some chocolate to test. เดี๋ยวเราจะให้ชิม Delegate, you will do the photo. This chocolate, ถ่ายรูปได้นะ cacao barry, they call it origin. Saint-Domingue. It means it's only from Saint-Domingue Island. In Caribbean Island. Only. ซึ่งสถานที่อะค่ะเป็นชื่อรุ่นของแรกเลยค่ะได้เฟรชเลยนะซึ่งชื่อรุ่นนะคะเป็นชื่อแซนโดแมนมาจากทะเลแคริบเบียนนะคะก็เลยทำให้บนถุงมันเขียนแล้วว่าเป็นออริจินมาจากที่นี่เท่านั้นนะคะ 70%. This means it's quite bitter. 70%นะคะ I'm sure you have water. ค่อนข้างจะขมหน่อยนะคะน่าจะมีน้ำกันทุกคนเนาะ They shouldn't have sugar. Only those who have water should have sugar. Okay? Origin from cacao barry means only the cocoa bean from Saint-Domingue Island. Most of the time, the chocolate they make with different origin from different countries or sometimes from different continents. เชฟอธิบายถึงคำว่า origin ที่อยู่บนแพ็กเกจของช็อกโกแลตรุ่นนี้นะคะคือคำว่า origin เนี่ยเพื่อบ่งบอกว่าช็อกโกแลตมาจากแซนโดแมนที่เดียวคือช็อกโกแลตบางรุ่นนะคะมันจะไม่ได้บ่งบอกว่าเป็น origin ไหมหรือว่าบางส่วนมากก็จะใช้จากหลายที่มารวมกันนะคะซึ่งอันนี้มาจากเกาะบนแคริบเบียนที่เดียวที่แซนโดแมนOkay, the choux pastry with the frozen method that I explained last time is one on the whiteboard. ซึ่งชูเพสทรีนะคะที่บอกว่าแช่แข็งนะคะคราวที่แล้วที่อยู่บนไวท์บอร์ดจำได้ไหมคะที่หันกระดานแล้วมันมีด้านหนึ่งอธิบายเกี่ยวกับเตาอบ We set the oven on 260 degrees. ตอนนี้เรา Not more because here it's happened in the past that the window break. Sometimes in some company we go to 300 degrees. Here I don't want because we never. อุ่นเตา260 ค่ะเพราะว่าอย่างที่อธิบายว่าพออุ่นเกิน280ปุ๊บมันเคยมีเหตุการณ์กระจกของประตูมันไปนะคะก็เลยอุ่นประมาณ260แล้วของเราแค่ถาดเดียวก็น่าจะพอซึ่งบางที่นะคะของฝั่งบริษัทเนี่ยเขาสามารถเร่งไปได้ถึง300หรือ300กว่านะคะ When the oven will be 260, I will load the oven. But first I did the choux pastry. อย่างแรกคือเอาชูเชสชี่ออกมาคลายเย็นนิดนึงก่อนค่ะซึ่งเมื่อเตาได้260แล้วเชฟจะโหลดถาดเข้าไป But I think I have to show. The oven is ready. Did you get the chocolate? The chocolate here. The chocolate box. You have. Then we defeat the choux pastry because if you put frozen choux pastry in the oven, the temperature will drop down too much and they won't develop nicely. สำหรับชูนะคะที่แช่แข็งมาก่อนที่จะนำเข้าไปอบต้องให้มันคลายเย็นนิดนึงให้มันหายแข็งนิดนึงค่ะเพราะถ้ามันแข็งมากจนเกินไปตอนที่เอาไปอบในเตาอะมันตอนอุณหภูมิมันจะลดลงเร็วทำให้ชูเราไม่ฟูเท่าที่ควรนะคะ Then I will stand by the oven like that. I will be able to read the temperature. The alarm
won't work anymore. And without the light in the oven, like that I can see how it's developing. ซึ่งเดี๋ยวพอตอน260ปุ๊บเราก็ชูเราได้ที่คลายเย็นระดับหนึ่งเชฟจะเอาโหลดฐานเนี่ยเข้าไปปุ๊บกดเตาอบเป็นสแตนบายตอนที่สแตนบายเนี่ยอย่างที่ใช้ได้คือไฟในเตาอบนะคะจะทำให้มองเห็นของแต่สิ่งหนึ่งที่ใช้ไม่ได้ก็คือตัวอะลามตัวนาฬิกา Next, I will think of it. Next, I will do the chocolate glaze. The chocolate glaze, you will do 2 students together. สำหรับตัว Work with a partner. เลสหน้าขนมอะค่ะอันนี้ทำ1สูตร2คนนะคะได้ทำเป็นคู่นะคะ Stand by. เสร็จแล้วกดสแตนบายนะคะ Not here, sorry. Here, when it's on here and off, this one, stand by. Like that, I can wait. The alarm do not work. The light is on. กดปุ่มตัวตาค้างเอาไว้ค่ะสิ่งที่ยังอยู่คืออุณหภูมิมองเห็นนะคะสามารถเห็นอุณหภูมิจะค่อยๆดรอปลงใช่ไหมคะไฟในเตาอบยังเวิร์กอยู่ค่ะแต่ว่าตัวบอกเวลาไทม์เมอร์จะไม่ทำงาน I set directly the oven. I will restart when the oven will be around 150, 160 degrees. If I don't reset, maybe later I forgot, I turn on the oven on 260. In 3 minutes it will be 260 and the pastry will be burned. And better to reset. ซึ่งตอนนี้เซตอุณหภูมิเอาไว้ ตอนนี้กดสแตนบายเฉยๆนะคะอุณหภูมิจะไม่ได้มาพัดลมเห็นว่าพัดลมข้างในหยุดอยู่นะคะแล้วก็เซตอุณหภูมิไว้ที่160เพื่อที่จะให้ตัวสีเหลืองจะเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิปกติปัจจุบันที่อยู่ข้างใน160ที่ตั้งไว้คืออุณหภูมิที่เดี๋ยวเราตอนที่เรากดสตาร์ทเตาอบอีกทีนึงมันจะเริ่มที่160เก็ตนะคะซึ่งถ้าไม่ปรับลงมา160เนี่ยกดสตาร์ทอีกรอบหนึ่งมันจะ260เหมือนเดิมชู When you see 160 here, 236 now, when you see 160 you tell me. And then I will restart the oven, turn on, open the flute, and depending the size, more or less. Then I will start with 10 minutes and that's it. เมื่อมันลงมา160จะเรียกเชฟหน่อยนะคะเดี๋ยวค้างจอนี้ไว้แล้วกันจะได้ช่วยกันดูนะคะแล้วค่อยกดสตาร์ทอีกรอบมันเตาอบมันจะเริ่มทำงานที่160แล้วเดี๋ยวเราค่อยตั้งเวลาว่าจากตรงนั้นอีกกี่นาทีมันขึ้นอยู่กับขนาดของชูด้วยที่เราบีบไว้นะคะพอตอนที่160ต้องเปิดรูดให้มันไอ้น้ำออก The glaze. You have 2 students together, then you can use your saucepan. In one, you have the cream for boiling. The other one, we have the nutmeg glaze. That's the nutmeg glaze from Verona. I guess you have the name on your recipe. สำหรับช็อกโกแลตสำหรับส่วนผสมนะคะหม้อนึงเป็นครีมอีกหม้อนึงเป็นเกรซใสนะคะซึ่งเกรซใสเนี่ยจะเป็นเกรซของยี่ห้อเวโรนา When it's boiling, we will make a ganache with the cream and the
ครีมและช็อกโกแลต and we pour the cream, we spread, otherwise you don't have enough liquid and your glaze will be too thick, and spread correctly. สำหรับครีมนะคะพอเริ่มเดือดเนี่ยเราก็เทลงในส่วนผสมที่มีช็อกโกแลตอยู่ในชามอย่าลืมปาดขอบหม้อเพราะไม่งั้นเดี๋ยวของเหลวจะน้อยเกินไปนะคะ The ganache will split because there is not enough liquid. จะดูเหมือนหน้าตาสลิดนิดนึงค่ะเพราะว่าของเหลวไม่พอ But we have liquid coming with the neutral glaze. Neutral glaze should be warm 60 degrees. And use your thermometer. You can also put your finger in it. If it's hot, you cannot leave your finger in it. It means that it's 60 degrees or more. เกรซนะคะ Smooth it with the whisk. Even with the whisk from the ganache, it's okay. Smooth it, otherwise there are blanks. สำหรับเกรซใสนะคะอุ่นประมาณ60องศาคำว่า60องศาเนี่ยใช้นิ้วจิ้มลงไปแต่รู้สึกว่าอุ้ยร้อนจังอย่างเงี้ยต้องดึงนิ้วขึ้นมาทันทีนะคะโอเคแล้วนะซึ่งวิสใช้อันเดียวกับที่ผสมกันนะก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้หลายๆอันนะคะจะได้รับการน้อยหน่อย And then we go back. And you will see the split ganache will be smooth and shiny. Scrape again. เอาเวสที่ละลายแล้วเนี่ยนะคะมาเทลงไปนะคะแล้วเดี๋ยวพอคนปุ๊บมันจะออกมาเป็นการอาชเงาๆนะคะเนี่ย Combine gently. ตอนหลัง Otherwise you have air bubbles. หลังจากที่เติมเกรซลงไปค่ะค่อยๆคนนะคะไม่งั้นจะกลายเป็นฟองเต็มหน้านะคะ We may have to sift. อาจจะต้องกรองส่วนผสมนะคะ And after, we scrape. We let it cool down a little bit. We will use around 28 to 32 degrees. กรองส่วนผสมนะคะแล้วเดี๋ยวพักให้เย็นตัวลงอุณหภูมิที่พร้อมใช้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 28-32 องศา Don't take a big bowl. I will show you. You take a big bowl, it will cool down very fast and it's not easy to glaze nicely. อย่าใช้ชามใหญ่จนเกินไปนะคะข้อหนึ่งเลยคือส่วนผสมจะเย็นตัวลงเร็วอุณหภูมิจะลงเร็วข้อสองคือตอนที่เราเกรซขนมนะตอนจุ่มตอนจัดการจะยากค่ะชามใหญ่เกินไปก็สองที่ก็ไม่ดีนะ We could clean film contact or clean towel like this, haute temperature. It will cook down gently. If necessary, we can rewarm. We can also make it in mise en place, keep it in the fridge, and make it bain-marie next day or next days. สำหรับส่วนผสมเกรซนะคะทำเสร็จแล้วก็คลุมด้วยผ้าก็ได้ค่ะหรือถ้าจะคลุมด้วยพลาสติกฟิล์มนะคะก็แปะลงไปหน้าส่วนผสมถ้าส่วนผสมร้อนนะคะหรือจริงๆอันนี้ถ้าทำอยู่บ้านหรือทำที่ร้านเนี่ยสามารถทำไว้ล่วงหน้าได้แล้ววันรุ่งขึ้นตอนเวลาเราจะใช้เนี่ยก็ค่อยเอามาอุ่นบนแบตเตอรี่ให้ได้อุณหภูมิที่เราต้องการ Here, to dernier, number 7 is to fill in this case. ตอนนี้ถ้า I do a roll like this under the shoe. ใช้หัวบีบ
ลูกดาวอันเล็กสุดที่มีอยู่ในกระเป๋านะคะทำวิธีที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะการเรียนการนิชคือการใส่ไส้ For the eclair, some company they will cut. We can do the horse as well. Here, the long one, I will do 3. The smaller one, I will do 2. สำหรับชิ้นยาวนะคะจะเจาะเป็น3รูเพื่อให้ใส่ไส้ได้ทั่วถึงนะคะซึ่งบางที่นะคะบางร้านเขาจะผ่าครึ่งเลยแล้วก็บีบครีม And this is the traditional flavor, coffee and chocolate. รสที่เราทำวันนี้ค่ะเป็นรสดั้งเดิมนะคะช็อกโกแลตกับกาแฟ Traditionally, we make religious and eclair, coffee and chocolate. Here, for the demo, we do only coffee for the religious, chocolate for the eclair, but we can do both. Traditionally, I mean. อันนี้แบบดั้งเดิมเชิญพูดในกรณีแบบสมัยก่อนนะคะซึ่งเคอร์เชอร์สเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งรสกาแฟและช็อกโกแลตนะคะเอแคลร์เช่นเดียวกันค่ะเป็นได้ทั้งกาแฟและช็อกโกแลตค่ะ The Caroline said, 2 holes. สำหรับไซส์กัมโบลีนะคะก็ทำจิ้ม2รูเหมือนกันค่ะ Some big company, when they make a lot of choux pastry, they will have a piping machine to pipe the choux pastry. We can pipe also the macaron or many different things. พวกบางบริษัทใหญ่ๆหรือร้านดังๆที่เขามีหลายสาขานะคะเขาจะมีเครื่องบีบค่ะซึ่งเครื่องนั้นเนี่ยมันจะสามารถบีบชูก็ได้บีบอะไรก็ได้บีบมาคาโปงก็ได้ค่ะชื่อเครื่องโมโนเตอร์ And there is also a machine to fill. It's like a seringue who will go inside the eclair. We have a pump. Sometimes it's manual, sometimes it's electronic. We know how many grams we want to fill. We set the machine, electronic machine, or we pump. When it's full, we remove the seringue. ซึ่งเครื่องใส่ไส้ก็มีนะคะมันจะเป็นเครื่องที่มีเข็มคล้ายๆแบบเข็มซีเรนจ์เหมือนเข็มฉีดยานะคะแล้วเราก็เซตไปเลยว่าจะต้องการกี่กรัมต่อ1ชิ้นซึ่งเวลาลองสูตรเขาจะลองใส่ไส้1ชิ้นอยู่แล้วว่า1ชิ้นของไซส์นี้เราจะต้องใช้ไส้กี่กรัมเพราะฉะนั้นมันก็จะเซตตามเครื่องได้เลยค่ะว่าให้ฟิลกี่กรัมต่อเปลือกไซส์เท่านี้ Smooth the pastry cream when it's cold. Don't put hot pastry cream or warm pastry cream in the choux. The choux will become soft. เอาเพสทรีครีมนะคะต้องคนที่เนียนก่อนเอามาใช้นะคะซึ่งตอนที่คนที่เนียนควรที่จะเป็นเพสทรีครีมที่เย็นตัวลงแล้วนะคะอย่าเติมอันที่ยังอุ่นหรือยังร้อนอยู่นะคะมันจะทำให้เปลือกชูเราจะเริ่มเละนะคะแล้วก็ยุ่ย Sometimes when we overcook the pastry cream, it becomes too thick. Then we can add some whipping cream. The whipping cream is sterilized, don't need to boil it. To adjust the texture of the cream. The cream shouldn't be liquid. This is a snack. Some customers, they will buy it. They will buy in the street. If it's well done on their jacket, they won't come back in your shop. And it should be creamy consistency, not liquid. สำหรับครีมนะคะที่เป็นไส้นะคะถ้ามันแข็งเกินไปสิ่งที่เติมได้เพื่อที่จะทำให้เหลวลงนิดนึงคือวิปปิ้งครีมนะคะคือครีมลิควิดครีมค่ะเติมลงไปแต่อย่าเติมจนกระทั่งเหลวจนเกินไปนะคะเพราะว่าขนมพวกนี้เนี่ยปกติเขาซื้อปุ๊บแล้วกัดทานเลยถ้าไส้มันเหลวเกินไปเนี่ยกัดปุ๊บมันเหลวลงบนเสื้อนี่ได้กลับมาซื้อเลย Liquid filling is in a restaurant, but it's something that we sell in a shop that the customer might eat as a snack, walking in the street, for example, shouldn't be liquid. อันนี้เพิ่มเติมนะคะข้อมูลเพิ่มเติมคือถ้าเป็นไส้ที่เป็นส่วนผสมเหลวหน่อยส่วนมากเราใช้เสริมในร้านอาหารคือทานบนจานแต่ถ้าเป็นขนมที่ขายตามร้านที่มีตู้โชว์เราซื้อปุ๊บเราเอาไปทานข้างนอกพวกเนื้อไส้อย่าเหลวมากค่ะ
Then we fill correctly. If we don't fill enough, some customer they will come back and they will say your shoe is not full. Don't want to pay for something like that. เวลาเติมไส้นะคะเติมให้เต็มฉีดเราจะรู้สึกค่ะเติมมือขึ้นจากการถือกลับมาขึ้นมาแล้วถือ The head of the petit four, they are so small that I don't feel. It's a petit four, 1 bite or 2 bites. When we eat everything, we don't know that there is no cream in this one. Here, faster. แม่ชีตัวเล็กนะคะหัวจะไม่ใส่ไส้นะคะเพราะว่าหัวมันเล็กมากคือตอนที่ทานเข้าไปทาน1 คำจะไม่รู้ว่าด้านบนไม่มีครีมนะคะ And you remember what I said last week? You can make your soup pastry every day, bake it, and fill it when it's cold. สำหรับชูนะคะที่เหมือนที่อาทิตย์ที่เราอธิบายเรื่องการทำโปรดักชันนะคะสามารถทำไว้ล่วงหน้าได้แล้วก็ไปอบได้ทุกวันใหม่ๆทุกวันพอมันเย็นตัวมันก็เอามาเริ่มใส่ได้ You can find your soup pastry, freeze it, and bake when you need. Or you bake what you need for today. It's okay. You bake what you need for today, and you freeze some, and you bake later. ซึ่งสามารถบีบไว้ทั้งหมดเลยแช่แข็งไว้จะใช้เมื่อไหร่ก็ออกมาใช้ หรือบีบไว้แช่แข็งอบทั้งหมดเลยใช้บางส่วนวันนี้แล้วก็เก็บแบบที่อบแล้วเอาไว้ใช้วันพรุ่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน Okay? Is developed enough? Can you zoom? Okay. When it's developed enough, normally it's around 150, 160. We restart the oven. We open the fridge and I start with 8 minutes and I will check. Don't open the oven. If it's too yellow, I don't open the oven. I will put a few minutes more. If you open the oven too early, everything collapses. Sometimes it's developed again. Most of the time, no. สำหรับชูนะคะจะเห็นว่าขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ยังไม่อยู่ตัวพอที่จะสามารถเปิดเตาอบได้ขนาดนี้เชฟรีสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะเพื่อให้อยู่ในอุณหภูมิ160แล้วดูจากสีแล้วแกบอกว่าน่าจะประมาณ8 นาทีแล้วเดี๋ยวมาเช็คกันดูถ้าสียังอ่อนเกินไปค่ะก็จะยังไม่เปิดเตาอบนะคะอย่าลืมดูเครื่องหมายชุดนะคะชุดเปิดอยู่นะคะตอนนี้ Your pastry cream, if it's done correctly, normally you should be able to do that. It shouldn't stick to your plain cream. Sometimes you cannot do that. Maybe it's because it's warm. Most of the time it's because you don't do your cream correctly. And when you have done that, you put in your bowl, you smooth it. ไอศครีมนะคะถ้าทำแบบถูกต้องเป๊ะๆตามวิธีนะคะสามารถพับขึ้นมาแบบนี้ได้แล้วก็ยกขึ้นมาเทโดยที่ไม่ติดอะไรเลยนะคะถ้าติดเหตุผลข้อหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมันอุ่นเกินไปถ้าอุ่นเกินไปก็จะไม่รวมเป็นก้อนแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตอนที่คนให้เดือดหรือขั้นตอนอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้ติดเนี่ยอาจจะมีขั้นตอน Then if it's too thick, we can add a little bit of whipping cream. Sometimes when you make your cream too liquid, I will put a little bit more chocolate. I will show it with you. ส่วนผสมนะถ้าข้นเกินให้เติมละลายมาด้วยวิปปิ้งครีมได้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติมันเหลวเกินอาจจะต้องปรับด้วยการเติมช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวในห้องนั้นโครว่ากันคิดว่าไม่น่ามีใครต้องเติมอะไรเนาะลองเบรกกันดูแล้ว On your workflow, be careful, this particle is busy. เดี๋ยวเทียบผ่านเข้าเร็วๆนะคะแพคทิคอลมีอาจจะวุ่นวาย We try to bake as soon as possible. It takes time, huh? ใช้เวลา6 ชั่วโมงเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าอู้นะคะ Then you scale your pastry. You make your pastry cream. You prepare your piping bag. You prepare the smallest start kit to do the roast in eclair, and you do your salad and the dough.
อยไปไล่ทำอย่างอื่นเช่นไปช่างของทำบัตรวิเศษไปทำเพสทรีครีมแล้วพอไปเตรียมตัวบีบเนาะให้พอเอ็กแคร์ออกมาเราจะได้รอแป๊บนึงแล้วก็เจาะรูได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น productivity ของมันใช้เวลาเลย And later, you prepare your bag with half of the cream. The other half of the cream, you keep it in your bowl with the cream film. The bag, the bowl in the fridge. Like that, it's ready. When we will have the eclair, we have to hurry up to present on time. Then this should be ready. Last time we gave was not ready. They were late. Then please, on time. It's possible, I know. ฉันบอกรู้ว่ามันเป็นไปได้แต่อาจจะเป็นไปได้แบบอย่างต้องพยายามเยอะนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นตัวครีมค่ะควรที่จะใส่ไว้ในถุงบีบเรียบร้อยแล้วแล้วก็วางอยู่ในชามแล้วนะตอนที่เอ็กแคร์พร้อมที่จะใส่ได้รอบนะคะฉันจะบอกว่า productive เป็นเรื่องนั้นเข้าไปดูมัน You will present only the 8 nicest eclairs. You should be able to buy 14. ส่วนผ You สม present only 8. จะสามารถบีบได้ประมาณ14ชิ้นแต่ขอพรีเซนต์แค่8ชิ้นสวยที่สุด The rest, you can take empty at home. You can take the piping bag, cling film. You will finish home. And the glaze, you can share with your partner. Some partner they don't want. You can take it. ก็เลือกอัน8อันที่แบบสวยสุดนะคะที่เรามีแล้วก็ทำไปเลยค่ะ8อันประมาณแบบ8 ถึง 9อันเพื่อพรีเซนต์ที่เหลือเก็บกลับบ้านไปเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเสร็จเลยนะคะคือเก็บไปฟิลต่อที่บ้านได้ตัวครีมก็เก็บไปทั้งถุงแบบนี้เลยเกสก็เก็บกลับไปที่บ้านอย่างนี้ได้เลยนะคะ When you fill, you put your tip inside, you squeeze, the cream should come the other side. You have to do like this, fit correctly. Sometimes I cut the eclair in two, I check some eclair, not all of them, but I might check. ซึ่งเชฟอาจจะ This come outside, it means that the cream is everywhere. เชฟอาจจะเช็คดูไส้ด้วยนะคะแบบอาจจะจับขึ้นมาว่าใส่เต็มไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมมติว่าบีบเนี่ยเจาะ3 รูบีบเข้า3 รูเลยนะคะแล้วพอเราเริ่มเห็นว่าครีมมันออกมาจากรูอื่นๆค่ะที่เติมไปแล้วนั่นแปลว่าเต็มนะคะ The 8 nicest eclair on the right in the fridge to cool down. The other you tidy in your container if you want to save. เอแคลร์นะคะ8 ชิ้นที่สวยที่สุดเท่าที่เรามีนะคะวางไว้บนแร็คเพื่อการพรีเซนต์แต่ก่อนที่จะพรีเซนต์ค่ะเอาเข้าตู้เย็นไปก่อนเก็บไว้ให้มันอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ไปทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยค่อยกลับมาพรีเซนต์นะคะ When you finish, you wipe on there like this. You see the way I work, huh? They are in this way, easy and fast for walking. พอบีบเสร็จทุกอันแล้วนะคะก็ปาดครีมที่มันดูออกมาอีกนะคะคือขั้นตอนแบบมันจุกจิกเพราะฉะนั้นก็อันไหนที่ประหยัดเวลาได้ก็ทำนะคะ Do also maximum of the dishes. When you will have the cold eclair, we don't have too much time. ตอนที่แคร์เย็นตัวลงแล้วอะตอนนั้นน่ะเราจะเหลือเวลาไม่มาก เพราะฉะนั้นก่อนที่แคร์จะอบสุกเสร็จอะทุกอย่างควรจะเสร็จหมดแล้วอะพยายามล้างจานให้เยอะที่สุด We can present a little bit late. Normally 3 o'clock. 10 past 3 is still okay. But we finish on time to leave the class for the next class. หลักเชฟเยอะๆนะคะ
เชฟบอกว่าปกติให้คือเป็น3 โมงใช่ไหมเชฟบอกว่าคลาสนี้ขอภายใน3 โมง 10เชฟยังโอเคหลังนั้นคือไม่ให้แล้วนะ You see here, I don't open, huh? I put a little bit more time, and after we open, rotate, and bake maybe a little bit more. ดูของในเตานะคะคือสีมันยังอ่อนเกินที่จะเปิด8 นาทีผ่านไปก็ยังดูอ่อนเกินไปนะคะแม้กระทั่งว่าข้างบนมันจะดูเหมือนมีเปลือกแต่ยังอ่อนเกินนะคะตั้งต่อไปสัก2 นาทีแล้วเดี๋ยวมาเช็คดูอีกทีค่ะ The glaze. เรามาดู Start with the chocolate, the coffee, sorry. เดี๋ยวฉันจะเริ่มจากอันที่เป็นรสกาแฟนะคะ We have some fondant. I show already the fondant in the book? No, ฉัน not เคย yet. โชว์ยังคะแค่คงดอง Fondant, คง no. ดองคือ We will show in another demo. It's something that the professional they buy from one supplier. ตัวคงดองนะคะซึ่งปกติถ้าใช้ในครัวมืออาชีพก็จะซื้อมาแบบจากซัพพลายเออร์นะคะ And depending the brand that we buy, it looks something like this. Sometimes it's a bit firmer, sometimes a little bit softer. We have to make it soft when it's like this. Otherwise, we will have lumps later on. สำหรับคงดองนะก็ก่อนที่จะเอามาใช้ต้องคืนให้มันนุ่มก่อนนะคะ This is not fondant icing. Fondant icing that we use to cover the wedding cake, the British wedding cake. This is fondant confiser. You have a recipe. I don't remember which demo we show this. อันนี้คนละฟองดองกับที่คลุมหน้าเค้กนะคะอันนั้นเรียกว่าฟองดองไอซิ่งอันนี้เรียกฟองดองคอนฟิเซอร์จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบน้ำเชื่อม I will warm it. It has to be around 32 degrees. Then not body, finger temperature. ซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปอุ่นค่ะอุ่นประมาณ32 องศาหรือประมาณแบบเหมือนนิ้วดิ้นลงไปเราไม่รู้สึกว่ามันมีอุณหภูมินะคะ Then coffee, extract, a bit of syrup to make it at the right consistency. เสร็จแล้วเดี๋ยวเติมด้วยกลิ่นกาแฟนะคะเพื่อให้มีสีของกาแฟอย่างหนึ่งที่เอาไว้ปรับเนื้อของฟองดองก็คือน้ำเชื่อมค่ะ This one, I don't know what that is very dry. I cannot use something like that. Can you ask 400 more grams? I did shop there. Yes, yes. How much 400? ที่เห็นอยู่ฟองดอง We can do the same with chocolate. Then fondant, chocolate or cocoa powder or cocoa paste. สำหรับฟองดองตัวนี้ And สามารถทำเป็นรสช็อกโกแลตได้นะคะใส่เป็นช็อกโกแลตหรือใส่เป็นผงโกโก้แล้วก็เติมด้วยไซรัปหรือใส่แม้กระทั่งตัวโกโก้เพสใส่ลงไปได้ค่ะ Then fondant, salt, a bit, coffee extract. We can also put a little bit of yellow coloring with the fondant. Coffee is cooked nicer. เพื่อการเติมสีที่สวยงามนะคะของรสกาแฟเนี่ยส่วนมากจะเติมเป็นกลิ่นกาแฟบวกกับสีเหลืองสีมันจะออกมามวนๆหน่อยไม่ค่อยดุมากมันจะได้ดูไม่เข้มมาก And red coloring in the chocolate glaze. Sometimes, not in this recipe, but sometimes it's what we do. ซึ่งสูตรของเกรซช็อกโกแลตบางที่นะอย่างถ้าเป็นผงดองหรือบางอย่างเกรซช็อกโกแลตเนี่ยเขามักจะใส่สีแดงเพราะว่าสีแดงจะ
ดึงดูดความเงาของสีเข้มของสีช็อกโกแลต Pâtissier artiste. And even here it's only color, but the color is important. And to have nicer color, we add more or less yellow or more or less red in the coffee or chocolate fondant. ซึ่งฉันบอกว่าปาติเช่ก็เป็นอีกหนึ่งในงานที่เป็นศิลปินมาแม้กระทั่งแต่งสีของอาหารเนี่ยก็ต้องทำให้ดูเนียนน่าทาน The company who make every day many, they can mix that by machine, pedal. They will have the recipe, they know how much coffee, how much coloring, how much syrup, and they have to mix, and they will keep this coffee fondant, chocolate fondant, or you will see later we do red, green, yellow fondant for some petit four. They have this in fridge, in mise en place. สำหรับโฟมดองตัวนี้นะคะปกติถ้าทำจำนวนเยอะๆเขาจะใช้เครื่องนะคะเครื่องตีเหมือนเครื่องมิกเซอร์นะคะแล้วก็ใช้หัวตีเป็นใบไม้ค่อยๆคนให้มันเห็นเข้ากัน ซึ่งพวกนี้เขาจะมีสูตรเป๊ะๆเลยนะคะว่ากินกาแฟกี่กรัมน้ำเชื่อมกี่กรัมอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ทำทีนึงจำนวนเยอะๆซึ่งปกติเนี่ยมันจะมาเป็นบักเก็ตเป็นถังเลยถังนึงสีเขียวถังนึงสีชมพูอะไรว่าไปนะคะ Here the result is not too bad, but with the decoration is better. จะเห็นว่า You see here it white a little bit, here as well. It should be smooth and regular. Like that when we glaze, it's easy. If it's broken on the top, it's very tricky to for glazing. ผลลัพธ์ไม่แย่มากนะคะกับเตานี้แต่เดี๋ยวคุณจะเห็นความต่างนะคะเวลาอบกับเตาเด็กเอาได้นะมันจะขึ้นโปร่งเลยไม่พอง Let me smooth the production and show you. So this is the top page. If you take 2/3 of that, it's enough. You have the piping bag ready for this with the starting. And then when they have or when you do the fondant, every time that this saucepan I finish, tomorrow I will warm at the same temperature, but I have to add some new fondant. Then some new coffee fondant that I have in mise en place, or some white fondant, coloring, coffee, syrup, but then the color might be different. If you don't scale everything, in small amounts it's difficult to scale because it's very small amount. It's for that when we do a lot, we mix a large amount to have the same color every day in the shop. อันนี้พูดถึงเวลาตามร้านใหญ่เวลาเขาผลิตนะคะสมมติเขาแบ่งออกมา เพื่อที่จะอุ่นปริมาณเท่านี้ใช่ไหมคะวันรุ่งขึ้นพอจะใช้ต้องเอาโฟมดองไปเติมลงไปคือนั้นมันเป็นข้อ2คือปกติจะมีสูตรคือคำว่าสูตรคือโฟมดอง20 กิโลต่อ coffee extract อาจจะ1 ลิตรอะไรประมาณนี้ซึ่งพอเขาทำบัคเก็ตใหญ่ๆวันหนึ่งแต่ละวันเขาเอาจากบัคเก็ตนั้นจากถังนั้นแบ่งมาเติมเพื่อความมาตรฐานเพราะว่าถ้าจะให้มานั่งทำใหม่อย่างนี้ทุกวันนะคะสีจะไม่เท่ากัน And to coat will be the same system, or to glaze will be the same system for the eclair. We move like this, we remove a little bit and วิธีเล็ก we make it nicer. คือจุ่มตอนที่ We จุ่ม smooth here a little bit.
and again. ดูวิธีจุ่มนะคะจุ่มเสร็จแล้วไม่ใช่ดึงลากขึ้นมายาวๆนะคะต้องค่อยๆเขย่าขึ้นมา I smooth just a little bit. I don't mix too much, otherwise it cools down. Just smooth the surface to place the next one. ทุกครั้งที่เกรซนะคะที่หยิบชิ้นใหม่ลงไปจะเห็นว่าจะเขย่าไม้พายนิดนึงเพื่อให้หน้ามันกลับมาเงาแล้วก็เรียบนะคะก่อนที่จะจุ่มหน้าขนมลงไปนะคะ When I put inside, I mix also. I move like this to have something smooth around. If it's not smooth around, I will smooth it with my finger. ตอนที่จุ่มหน้าขนมลงไปค่ะจุ่มแล้วแกว่งนิดนึงค่ะเหตุผลที่ให้แกว่งเพราะว่ามันจะได้โดนคลุมไปทั่วๆกันนะคะถึงขอบ Chauffeur in some company to avoid to work during the night time because like in France the night time they pay more expensive. Then they will fill the chauffeur the previous day, but then they have to glaze warmer. The glaze should be around 40-45 degrees, otherwise the glaze will melt. ซึ่งเชื่อบอกว่าผู้ส่วนมากนะคะถ้าทำโปรดักชันนี้ค่ะเขาให้ทำกาก่อนที่จะถึงตอนเช้าซึ่งเกรดเนี่ยจะอุ่นประมาณ40-45 องศาแล้วก็วิธีทำไม่เหมือนกันนะคะเวลาทำจำนวนใหญ่ในโปรดักชันกับจำนวนน้อยๆที่เราทำแบบในเดโมหรือเวลาเราทำที่บ้านจะไม่เหมือนกันเลย Why do we call eclair? ทราบไหมคะว่าทำไมถึงเรียกเอแคลร์ Lightning is เขาถามเลย we eat fast, กินแบบเร็วมาก fast like a lightning or shiny like a lightning. คือเหมือนแบบกินเร็วแบบฟ้าผ่าอย่างเงี้ยคำเดียวอะไรประมาณเนี้ย There is a famous French pâtissier who have a shop with only eclair. Bit of confectionery, chocolate, but the cake is only eclair. Even he has some salted eclair with cheese, foie gras, hot dog. จะมีร้านอยู่ร้านนึงนะเป็นร้านเพสทรีฝรั่งเศสนะคะซึ่งเขามีสาขาทั่วหลายประเทศแล้วก็หลายสาขาที่ประเทศฝรั่งเศสเองมีเอแคลร์ประมาณ40-50 ชนิดซึ่งมีทั้งรสคาวรสหวานนะคะอาจจะมีขายแบบลูกอมลูกหวานอะไรนิดนึงแต่ว่าไม่เน้นขายเอแคลร์อย่างเดียว Then traditionally I said coffee and chocolate. Nowadays, because this chef who used to be chef in Pochon, Paris, now he has his own business. You can make a lot of flavor. Sometimes we revisit it. For example, we have some cake, strawberry cake, and we will do the eclair with this strawberry cake flavors. You will see that in a superior level. สำหรับเชฟคนนี้แกเคยทำงานอยู่ที่ร้านโพชงซึ่งตอนนี้แกออกมาทำของตัวเองแกก็เปิดร้านขายเฉพาะเอแคลร์แล้วก็จะมีหลายรสแกก็จะเอาเหมือนกับบางเค้กที่เป็นเค้กจากของฝรั่งเศสอย่างเงี้ยเค้กรสสตรอเบอรี่หน้าตาเป็นประมาณแบบนี้สีแดงมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างๆอะไรว่าไปแกเอามาทำเป็นเอแคลร์หน้าตาคล้ายกันหน้าตาคล้ายเค้กแต่อยู่ในทรงเอแคลร์ And when it's a bit crystallized, I glaze the heads. พอด้านล่างมันเริ่มจะเซ็ตตัวค่ะก็เกรซข้างบนค่ะเพราะว่าเกรซเสร็จแล้วต้องเอามาวางทันที If I put the heads too early, they will fall down. It has to be crystallizing, not too soft, not too liquid. ตอนที่แปะหัวลงไปนะคะเกรซด้านล่างเนี่ยควรที่จะกำลังจะเซ็ตตัว คือถ้ามันยังเหลวเกินไปหรือว่าหัวไปปุ๊บหัวไหลลงจากไหลเลยนะคะ เ
You will work. ถ้าอุณหภูมิมันลงเยอะเกินไปนะคะแล้วยังทำให้เสร็จไปอุ่นได้ค่ะ Then the individual religious มาที่ religious ส่งสายที่เรียก individual นะคะ Then I glaze the body first. I let crystallize a little bit, glaze and I will glaze the head. ตัวก่อนนะคะแล้วค่อยมาหัว เพราะว่าเมื่อตกเกรนของตัวเสร็จเราถึงจะวางหัวลงไปแล้วมันคอไม่ทับนั้น Religious as well. Huh? Traditionally coffee and chocolate nowadays, and also we have some religious modern in a superior level. We can make many different flavors, and there is a modern technique. It's not exactly like that. The glaze is different glaze. ตัวขนมตัวนี้นะคะคือเรียนนะคะนอกจากแบบดั้งเดิมแล้วรสกาแฟแบบรสช็อกโกแลตแล้วการเบรนแบบนี้เดี๋ยวนี้มีแบบอื่นด้วยนะคำว่าแบบอื่นคือรสชาติอื่นสีอื่นวิธีเบรนแบบอื่นประกอบแบบอื่นเดี๋ยวเราได้เรียนนะความสุขที่เรียน หนูควรย้ายไปเปิดร้านขายยาที่บ้านที่ตึกที่แล้วก็ที่เอาขนมรับขนมมาขาย I will let crystallize correctly, and after I will finish with buttercream. เบรนเสร็จนะคะยังไม่จบคือต้องรอให้มันคริสตัลไลซ์เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมของ Buttercream, you don't have the recipe, but you can write on your document, see buttercream recipe. We will learn about that later on the term. บัตเตอร์ครีมนะคะในสูตรไม่มีให้แต่มีให้อีกประมาณสัก2-3 นาทีนะคะจะได้เรียนบัตเตอร์ครีม Take the box, the chocolate. You have the napkin. Then the chocolate glaze. ตอนนี้ก็ต่อมาที่ช็อกโกแลตเกรนนะคะ Here I keep room temperature because we're going to eat to test. วางไว้อุณหภูมิห้องเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายเสิร์ฟเลยให้ถ่ายรูปปุ๊บก็ If I do that in production, I will keep in the fridge. And pastry cream better in the fridge, room temperature minimum. สำหรับเพสทรีครีมนะคะเวลาถ้าทำโปรดักชันเขาใส่ไส้อย่างแบบนี้เสร็จแล้วเขาจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะเพราะว่าเพสทรีครีมเชลฟ์ไลฟ์ค่อนข้างสั้นนะ Keep the banana. Here it's a bit cold, then I have to rewarm. Banane. Then chip your banane. The banane that you made your chocolate. สำหรับแบนเนอรี่นะคะตั้งแต่ตอนที่เราละลายช็อกโกแลตอะน้ำยังไม่ต้องเอาเทออกนะคะเผื่อจะต้องเอาเทออกอีกรอบหนึง เ
Don't mix too much. More you mix, more you may have air bubble. ต้องคนส่วนผสมนะคะไม่อย่าคนเยอะมากยิ่งคนเป็นการยิ่งเติมอากาศเข้าไปเดี๋ยวฟองจะเป็นง่าย Check the temperature with your thermometer. It should be around 28, 32 degrees. ใช้เทอร์โมมิเตอร์เช็คได้เลยนะคะอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการใช้คือ 28-32 นะคะ The professional, 32 degrees, it will be hotter than your finger is. And sometimes we don't use the thermometer. We check the consistency, and like this, we know. มืออาชีพนะคะใช้สารนิ้วแตะนะคะแต่อาจจะรู้สึกว่าอุ่นกว่าปกตินิดนึงอุ่นกว่าความรู้สึกร่างกายนิดนึงนะคะ With smooth, same system. Don't mix too much. You smooth like this. You have two. One is here, another one is here. Someone glaze, put inside. You remove a little bit. You don't want to see by transparency the sugar pastry, and you smooth around if necessary. And then when you're doing this, the other one is glazing. หนึ่งชามที่บอกว่าให้หนึ่งชามสองคนเปลี่ยนสู่สองคนคือวางชามไว้ตรงกลางนะคะแล้วพอเพื่อนคนหนึ่งจุ่มไปคนหนึ่งก็ต่อกันเลยพอตอนที่เพื่อนปาดหน้าขั้นตอนเนี้ยค่ะแล้วตอนที่ปาดออกแล้วยกวางบนตะแกรงเพื่อนอีกคนก็สลับทำนะคะ It's different size, but it's same system. Huh? You smooth, you put inside, you move a little bit, you remove a little bit like this, otherwise it's too thick. You shouldn't see by transparency the sugar pastry, and make sure that around it's smooth and regular, the same size as the other. ควรที่จะเรียนถึงขอบทุกขอบนะคะแล้วก็ไม่เห็นแป้งถูกทะลุจากเรนนะคะหมายถึงว่าให้คลุมนะคะพอประมาณ If it's too cold, I will see some line. When you do this with your finger, you will have line. Then if too cold, you should rewarm your glaze. เกรสนะคะถ้าเย็นเกินไปตอนที่เราปาดขั้นตอนเนี้ยค่ะด้วยนิ้วอะด้านบนเกรสเนี่ยมันจะทิ้งรอยเป็นรอยเส้นเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้ามันเริ่มรู้สึกว่าข้นเกินอาจจะต้องนำไปอุ่นนะคะ You work on the rack, it's easy, it doesn't fall down. If we transport to the shop, same, it doesn't fall down because the shape is a bit tricky. Especially the small one, they might fall down very easily. สำหรับชูที่เกรสแล้วนะคะเป็นแผ่นที่แกรสแล้ว หรือใส่ไส้แล้วให้วางบนแรกนะคะซึ่งจะได้ไม่กลิ้งไปมาคือถ้าคุณวางบนถาดบางทีก้นมันไม่เรียบอาจจะเอียงได้ Work with clean hands. มือสะอาดนะคะแล้วค่อยหยิบ And here, the side that you will do, same, smooth. อันนี้คือสายที่เพื่อนคุณกระทำนะคะ Like this, move. ขยับ I can show you when you are ready. Like that, I will move. I don't want to see the sugar pastry by transparency. If it's happen, you can reglaze. You put it back and you redo. ถ้าดึงขึ้นเร็วเกินไปหรือเกรสเร็วเกินไปพอดึงขึ้นมามันจะมองทะลุเกรสเห็นชูเพสทรีอาจจะต้องเกรสอีกรอบนึงนะคะ If you do that, here I see the sugar pastry. Then you put back in the glaze and you redo it correctly. หรือบางทีปาดแรงเกินไปโลกปาดปื้ดเห็นยังเห็นแป้งชูนะคะจุ่มกลับลงไปนะคะเกรสเพิ่ม Hopefully your eclairs are the same size. หวังว่าไอ้แกรของพวกเรานะคะเป็นสายเดียวกัน
ายถึง8ชิ้นนะคะ ไซส์ออกมา5 นิ้วอย่างนี้เลยล้วน Glaze as well should be same size. เกรสเหมือนกันนะคะหนาควรจะสม่ำเสมอนะคะ Because sometimes one is very wide and the other is very thin, depending how deep you put it in the bowl. Then the one very thin looks small and the one very wide is big. But in fact it's the same size, but because the way you glaze, you will see, I will explain that practical, it looks different. ซึ่งเวลาเกรสเนี่ยตอนที่เราจุ่มลงไปเนี่ยมันมีผลต่อความกว้างของเกรสที่อยู่บนหน้าเองเลยนะคะบางคนรีบเกินจุ่มนิดเดียวมันก็เป็นแถวแบบเป็นเส้นที่ผอมมาพอหงายขึ้นมาอุ้ยทำไมชิ้นนี้ดูอ้วนเพราะจุ่มลึกไงอีกชิ้นนึงดูผอมเพราะว่าจุ่มแบบตื้นๆมันก็เป็นเส้นผอมๆทั้งที่จริงๆแล้วพอวัดความกว้างมันกว้างเท่ากันนะแต่มันมีผลต่อสายตา To avoid to break or damage the eclair, I work in this way, you see. I don't go above, I work in this way. ทุกอย่างที่ทำมีเหตุผลนะคะจะเห็นว่าเชฟหยิบของจากนอกตัวไล่เข้ามานะเพราะว่าของที่เกรสเสร็จแล้วเนี่ยเวลาวางค่อยๆไล่มาเนี่ยมันวางได้ แต่คิดสภาพถ้าวางจากในตัวแล้วไล่ออกไปโอ้โหลำบากเลยแต่อยากท้าทายก็เอาค่ะ ลืม ไม่ได้ค่ะของเดือดติดกระดาษ Sorry. And then the glaze left over, you keep it or you give it, hello, sorry, it's wrong, yeah? You will see in practical. The leftover, you keep it, you share, or if someone don't want, you can take it. If you don't want, we send back to the production. This one, in a container, we can give to the studio. สำหรับเกรสที่เหลือนะคะแบ่งกับเพื่อนเอากลับบ้านไปทำอีก7 ชิ้นที่เหลือแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้แล้วก็เพื่อนไม่เอาด้วยก็ส่งกลับไปโปรดักชันก็ได้ค่ะ In a fish for specialization, cleaning, เขากลัวหลับ big cleaning as usually, we set the room for the next class and we present. อย่าลืมว่าเราจะต้องเตรียมของให้ทำความสะอาดเสร็จแล้วต้องเตรียมของให้คลาสถัดไปด้วยนะ The buttercream, that is something that the pâtissier always have in stock in France. We use a lot, we can use it white, here is coffee flavor, and we can decorate the coffee religieuse or the chocolate religieuse with the same. Some company will do only white buttercream to be easy, or only coffee also to be easy. They don't do two flavors. You can, some they do, some they prefer only have one flavor, it's faster. สำหรับบัตเตอร์ครีมนะคะส่วนมากที่ตามร้านของที่ฝรั่งเศสก็จะมีไว้สำหรับในตัวตกแต่ง
ไม่ว่าจะขนมอะไรก็ตามอยู่แล้วนะคะซึ่งบางร้านก็จะทำเป็นไม่มีรสชาติเป็นบัตเตอร์ครีมปกติรสแบบรสหวานปกตินะไม่มีสีหรือจะทำเป็นบัตเตอร์ครีมแบบรสกาแฟก็ได้นะคะแล้วก็เอาไว้ตกแต่งอันใดอันหนึ่งส่วนมากก็จะเป็นรสกาแฟนี่แหละค่ะเพราะว่าตกแต่งในตัว delicious เนี่ย Very small dark tip. เสร็จแล้วใช้หัวบีบรูปดาวอันเล็กที่สุดนะคะ เป๊ะออกเป๊ะ The coffee fondant, after a few minutes in the fridge, it becomes more shiny normally. The chocolate glaze, no. You will see when you present, it might be not so shiny, but I know it. สำหรับตัวฟองนองนะคะรสกาแฟหลังจากเข้าตู้เย็นออกมาปุ๊บมันจะดูเหงาขึ้นแต่อันของพวกเราเนี่ยอันช็อกโกแลตพอเข้าตู้เย็นปุ๊บมันจะเหงาน้อยลงแต่เป็นเรื่องปกติค่ะไม่ต้องตกใจ Sometimes the pressure is too low, sometimes too high, sometimes too low, then you can do like this. บางทีก็เตี้ยไปบางทีก็สูงไปนะคะก็ปรับเอา You cover your back, you have only one for the life. เป็นบอกว่าให้รักษาหลักไว้ด้วยนะคะมีหลักแค่อันเดียวมาชีวิตนี้ มันจะไม่เป็นสโนว์แมนต้องเป็นแม่ชีค่ะเป็นแม่ชี ชุดให้ชี See why we call it religieux? Then, because after it looks like the nun in the church. เพราะว่าชุดหน้าชีของเบสเนี่ยจะเป็นชุดที่มีตรงคอแบบเหมือนมีผมมา When we make a rod, there is a special tip. We just pipe and we put the shoe after. It's faster than to do all this small decoration one by one like I'm doing. จริงๆแล้วค่ะถ้าทำพวกแบบโปรดักชันตัวใหญ่ๆมันจะมีหัวบีบหนึ่งที่เป็นหัวบีบใหญ่ๆบีบแล้วตรงกลางหยุดบีบกดแล้วค่อยเอาหัวออกมาแล้วขึ้นมาเป็นแบบ Same for the tour. สำหรับไซส์บูติฟูก็ทำเหมือนกันนะคะ แม่ชีไม่ต้องทำกับไปทำที่บ้านที่ทำบ้านแม่ที่กลับบ้านเลยทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เสร็จค่ะ What about vocabulary? โวแคปค่ะ Did I explain everything? ครบทุกอย่างหรือยังคะข้อ3ใช่ไหมnumber 3 and fusing Number 3, infuse is to infuse. Here I didn't do because we use the vanilla extract, then we don't have to infuse the vanilla powder. Or sometimes we use coffee bean that we should crush and infuse to make the coffee paste to cream. สำหรับคำว่า infuse คือการแช่ของแห้งลงในของเหลวเพื่อให้กลิ่นมันออกมา ซึ่งในเดโมนี้ใช้เป็นวานิลา extract กับ coffee extract นะคะไม่ได้ใช้เป็นฝักวานิลากับเมล็ดกาแฟ ซึ่งถ้าใช้เมล็ดกาแฟนะให้เอาเมล็ดกาแฟมาบดยาวหน่อยแล้วก็เอาไปต้มในครีมแช่ไว้นอกเตาแก๊สนะคะเพื่อให้มันมีกลิ่นกาแฟออกมาเยอะที่สุดแล้วค่อยกรอกเมล็ดกาแฟออกเป็นอาหารที่จะการ infuse Pasteurize number 10 10. Pasteurize
briser is to pasteurize the anglaise or to pasteurize the pastry cream. อย่างวันนี้ที่ทำนะคะมีสองอันอันหนึงคือแครมเบสที่เราพาสเจอไรซ์ไปอันที่สองคือเพสทรีครีมเราก็ทำวิธีนี้ค่ะพาสเจอไรซ์ That's it? The other okay? ที่เหลือมีอะไรไหมเอ่ย You see, if I take some from the fridge, they are not shiny. In few minutes, จะเห็นว่าเอา at ขึ้น room มา temperature or because the chiller are quite cold, พอเอาขึ้นมาจะเห็นนะคะว่าหน้ามัน they ด้าน become not shiny. เพราะว่ามันเริ่มจะโดนความเย็นจากตู้เย็นนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงมันจะค่อยๆ Do you have questions? คำถาม Cream powder with the flour. It's a thickening agent. The thickening agent, you have yolk, you have eggs sometimes you have yolk and eggs. The egg white also is a thickening agent. Sometimes we put egg white in something to make it thicken. And for pastry cream, we also have the flour, the starch. Can be corn starch, can be rice starch, can be potato starch. After we have sometime in some recipe later, you will see a custard cream powder or cream powder that we see today. There is different. Depending on the recipe, we have one or the other one, or sometimes you got two like for the coffee cream. Do we have to sift the cream powder? Yes. The cream powder, the flour, you sift together. You can scale together, sift together, combine with the yolk and add for the sugar. เมื่อสักครู่ถามว่าอะไรนะว่าเติมตอนไหนใช่ไหมแต่เชฟแถมให้เชฟแถมให้ว่าตัวครีมพาวเดอร์เนี่ยค่ะมันก็เป็นตัวทิกเกอร์เอเจนต์คือในสูตรที่มีครีมพาวเดอร์จะเห็นว่าไม่มีแป้งข้าวโพดเพราะว่าในครีมพาวเดอร์มีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในครีมพาวเดอร์เนี่ยมันจะมีเลติตินก็คือสารสกัดจากถั่วเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะมีสีมีกลิ่นวานิลลามีแป้งข้าวโพดประมาณนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆจะเห็นเพสทรีครีมหลายสูตรค่ะเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆลองสังเกตดูนะคะแต่แบบจะมีหลายสูตรมากๆบางสูตรใส่แป้งบางสูตรใส่แป้งข้าวโพดบางสูตรใส่แป้งมันฮ่องกงหรือบางสูตรใส่ทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นครีมพาวเดอร์หรือคอนสตาร์ชรวมกันก็มีนะคะ sugar, then you can keep a few weeks. หมายถึงตัวของดอกที่อุ่นแล้วใช่ไหมคะเช่น
2 รอบ4 week ก็ประมาณเป็นหลักอาทิตย์นะคะ The fondant I will show later, I don't remember which demo. It's a sugar syrup that we cook after we mix it by a machine, and it will turn like this. And after we make it soft, and we keep it in a storage room. สำหรับ And because it's sugar, bacteria don't like sugar. Then if you keep it clean in a clean container, you shouldn't be bad. You can keep even the fondant that we buy from the supplier. I think it's 1 year shelf life. สำหรับอบดองนะเดี๋ยวจะมีสอนวิธีทำจะมีอยู่ในเดโมเลยซึ่งมันเป็นการต้มน้ำตาลเป็นน้ำเชื่อมแล้วเอาน้ำเชื่อมนั้นนะคะไปใส่ในมิกเซอร์คนจนกระทั่งมันได้เนื้อประมาณเมื่อกี้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วส่วนมากอะจะไม่ได้ทำกันเองจะซื้อจากซัพพลายเออร์มาซัพพลายเออร์หนึ่งถังนะคะที่เป็นบักเก็ตจะอยู่ได้ประมาณปีนึงค่ะ Then take the photo, and after I will do the testing. I need the buffet for the testing. เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ กล้องมาแล้ว ทำอะไรบ้าง Some bit, one shoe, one, ไม่ค่ะจอดับอะไรทั้งเครื่องเลยจอดับก็คือที่ไม่สามารถเห็นอะไรได้เลยแต่ว่าโทรเฟซได้โทรเข้าได้ทุกอย่างได้หมดมันตอบสนองแต่มันมองไม่เห็นเข้าใจพี่ด้วยที่สามารถรับโทรศัพท์ได้เฟซเนี่ย Okay, there is some plate ready. If you have coffee and chocolate, you can take. แล้วกดรับเนี่ย If no coffee, you wait. เรียกเอาโดยอัตโนมัติแต่ตอนนี้คือการรับก็ไม่รู้ว่าใครเลยไม่รู้ไม่รู้สวัสดีพี่ก็เลยเปิดมอง No, you know what? ไอ้ห้านาทีตะไคร้นะคะCan you shake the No? You don't? It's the, เราไม่ออกไปข้างนอกใช่ไหม why did you do Allez, come, he's ready. For what? ไม่เดินแบบเข้ามาพี่เก๋เปิดคอพี่เดินมาเสียงเสียง The best McBain for long time you can keep. It will depend on the company. Some company they will say 1 day, they will do it 2 days and sell today. Some company 2-3 days they will say maximum. Be careful if you keep 3 days, your customer might keep it 1 or 2 more days. Then 3 days, you must be sure that the customer will eat the same day. If you do that in a restaurant, it's okay. But if you do that in a shop, the customer will buy and eat tomorrow or after tomorrow. Be careful, but we bring short shelf life. เชฟปีนะเชลฟ์ไลฟ์มันค่อนข้างสั้นนะคะคือเชฟบอกว่าแม็กซิมัมเลยให้3ซึ่งถ้าเราทำช็อปเนี่ยบางทีวันที่3เนี่ยระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีลูกค้าซื้อไปไม่ได้ทานในวันนั้นวันที่3 เต็มทำไมมันเหลือแค่นี้เนี่ยแต่ว่ามันติดกันเชฟประสาทไง Other question? ตัวเนี้ยหัวไม่มี คำถามอื่นๆเลยค่ะ If you want more, we can come, I can cut. หนูขอยืนถ่ายรูป ก็ถ้าอยากจะเติมก็เดินออกมานะคะ
you should eat coffee first, chocolate after. Chocolate is always strong. Then normally you should eat coffee. If you have a bottle of water with your mouth and chocolate. แนะนำให้ทานเป็นช็อกโกแลตที่หลังแต่ถ้าทานช็อกโกแลตไปก่อนแล้วดื่มน้ำแล้วก็ค่อยชิม อร่อยมากๆกันต่าง Is it good? เป็นไงบ้างคะดีนะคะ ผมกินแล้วไม่หวาน When you will go in the intermediate, we talk about favorite chef. This chef, if you go to Singapore, he have shop. He's have a shop in Paris first, and then he opened 3 years ago in Singapore. ช็อปที่เมื่อสักครู่อธิบายให้ฟังนะคะช็อปเอแคลร์นะคะซึ่งมาเปิดใกล้เราล่าสุดที่สิงคโปร์ค่ะ And even though éclair de or éclair du déni. อ่านว่าอะไรนะเออแหมเนี่ย ฉันบอกว่าฉันก็ไม่ได้มาอ่านว่าอันไหนว่าร้านเขาชื่อเอแคลร์เดอเชนจูจูเชนประมาณนี้ And the name is not Adolf. ซึ่งเชฟที่ชื่อเป็นเจ้าของร้านชื่อนี้นะคะกับแกเชฟแกชื่อคริสตอฟอะดอม Look on the internet, you will find lot of it. And if you go to Singapore, you will see it. Only éclair. You have a long vitrine with 30 to 40 different sorts of éclair. ซึ่งถ้าได้ดูสิงคโปร์นะก็ไปลองดูร้านนี้แต่ร้านนี้ก็มีที่ฝรั่งเศสค่ะถ้าได้ไปก็ไปหาดูนะคะ Like I said last week, some shop in Paris. There is one shop like that in Paris, only chantilly. Everything that they do is everything with chantilly. ซึ่งจะมีของประเภทนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอันนี้ขายแต่เอแคลร์หรือช็อปบางอย่างขายแค่ช็อปที่ทุกอย่างที่มีไส้เป็นช็อปที่หรือมีบางส่วนประกอบเป็นช็อปที่ขายแต่อย่างนั้น And it is only éclair. ซึ่งนะเชฟคนนี้ค่ะเชฟเอสลอมก็จะขายแค่เอแคลร์ตู้เนี่ยมีขายประมาณ30 ชนิด Do you want more? แต่เอาอีกไหมคะถ้าเอาอีกก็มาเติมอีก Come, I cut, I give you. ตัดให้ ที่บางเรื่องมีเติมอะไรบ้างเลย No? Full? Which one you want? Chocolate? More? Coffee? Big one? Small one? Can give you a big one? I don't want. เก็บได้ไหม Coffee? Chocolate? Then take the small one. ข้อสี่ค่ะ Big one? บิ๊ก Yeah? yes thank you นี่ไง Then take the small or the medium. บิ๊กไม่ได้ Big one? ต้องไปเช็คค่ะยำนี่ไงนี่ไงมันถ่ายรูปอันใหญ่เลย Who wants chocolate? โอ้โมดวันเนี่ยถ่ายรูปอย่างเดียวซ้ำสองกล่องเป็นกล่องรูปค่ะสวยสุดต้องมีแบ็คกราวด์ถ่ายกับแฟนที่สวยแฟนเสียงมันเนี่ยเป็นเนี่ยลูกปกติ
พี่หมีด้วย Then you remember double recipe of pâte brisée, team leader. ทีมลีดเดอร์คะอย่าลืมนะคะว่าทำแต่ต้องเรซิปีนะคะผัดพริกนะคะ That means that the ingredient shaker you prepare for 15, 16 person. You multiply the butter by 16 to have enough for one extra. Like that next week, I know it's tricky, especially the first time, what we will do with the pâte brisée. Like that, we will have one extra, and I will show you again next week. คนที่เป็น ingredient shaker นะคะสำหรับผัดพริกครับใส่ขวดนักเรียน16 คน Okay? No question? คำถามมีอย่างอื่นไหมคะ Then see you in practical. Thank you, everybody. เจอกันค่ะที่ห้อง Thank นะคะ you, Chef. เชฟก็เห็นว่าเชฟหนักตรงกับเขาอ้อมทาง Are you with me tonight? จะหั่นอยู่คือมันคือตรงไหนเนี่ยพี่กินใส่จานอย่าหนูงับคำเดียวเลยนะใช่แล้วอ้วนกว่านี้มีที่ไหนเชฟค่ะน้ำตาลรสกำลังพอดีมันหวานมากเลยอ๋อไม่หวานไอ้ฟองดองแน่ๆเลยฟองดองน้ำนิ่มนะอร่อยใช้ได้อยู่หวานไปแล้วทิ้งได้ข้างหน้ามันหวานนะมันหวานมากเลยข้างหน้าวันอาทิตย์ที่แล้วออมลืมโทรศัพท์เบอร์ 1นะคนสุดท้ายอ่ะไม่ทันแล้วใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรจ้ะแล้วก็เป็นตัวชีเคจ้าวิไลละไม่ตังยังอยู่จ้าดึงอะไรคะพี่เอาคุณเนี่ยพี่ล็อกแล้วพี่เอากุญแจไว้ไหนเท่านั้นแหละหายแล้วหรือว่าพี่เอาใส่กล่องแล้วยัดเข้าไปในนี้อ๋อมันกุญแจมันแค่กดเฉยๆใช่พี่ตายละชัวร์เลยว่ะเขามีบริการตัดเสียตังค์ไหมตัดฟรีมั้งเหรอสงสัยเลยว่าสงสัยความทรงจำล่าสุดคือล็อกไปแล้วความทรงจำไม่มีแล้วอ่ะของออมใช้เป็นในตัวเลขเอาไงก็เลยใช่แล้วสงสัยจริงๆว่าไปบอกสตีเวนสวิตเลยขอบริการตัดให้กุญแจหน่อยจ้าพี่ว่าเราใส่กระเป๋ากางเกงพี่นะแต่ทำไมไม่มีวะอ๋อพี่เจอแล้วว้าว
เฮ้เฮ้เฮ้ นี่เห็นไหมความของแก่ ความชรา ความชรามาเยือนแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหยิบชีทออกไว้ก่อน วันนี้ทำแค่ใช้คำว่าแค่ได้ไหมวันนี้ทำตั้ง รู้สึกมันยิ่งใหญ่นะ ก็มีอันที่เป็นไอแคร์ช็อกโกแลต1 อัน แล้วก็หน้าถัดมาแค่นั้นใช่ไหมแค่นั้นอีกอะแค่นั้นเอง2 หน้า ไอหน้าถัดมานี่มันคืออ๋อที่ทำโดที่ออมต้องทำ2 สูตร จิ๊บลืมเดี๋ยวทำมาให้ ไม่เข้าใจว่าต้องทำ2 สูตรไปทำไมวะ ไม่ก็อาทิตย์หน้าเชฟเขาจะเอาโดเนี่ยกุเหมือนกุทาร์ตอะกุเขาเอาเหมือนสอนกุอะเอามาเดี๋ยวเขามาสอนให้ แต่ถ้าเกิดเอาไม่ทำหรือว่ามันหายไป ก็จะไม่มีให้ดูนะ ว้าวเพื่อนไวมากเลยอะเพื่อนแปลงร่างแล้วอะยังกับเซเลอร์มูนกดปุ่มปุ๊บชวบแต่ก็ปวดฉี่มากเลยนะเนี่ย แล้วก็เอาอันนี้ไม่มีอารมณ์ฮะนอน2 ชั่วโมงทำไมนอนแค่2 ชั่วโมงอ่ะหากินค่ะทำไมหากินอยู่ค่ะ โอ้2 ชั่วโมงโอ้นางสุดยอดมาก